นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับติดตามกรณีการเมืองแน่นอนนะฮะสวยังประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดนะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจเรามาเร็วกว่าปกติเฉพาะวันนี้นะฮะ 15 นาฬิกาโดยประมาณคุณผู้ชมครับอย่างนี้ล่าสุดฮะฝั่งของสีน้ำเงินก็ออกมาเปิดศึกโต้กลับฝั่งของสีส้มนะครับแบบหมัดต่อหมัดนะฮะล่าสุดฮะท่านสวพิสิทธิ์เองก็ออกมาโต้นะเรื่องบัตรลงคะแนนที่เขาบอกว่าเนี่ยมีการเปิดออกมาแล้วทำไมลงคะแนนคล้ายๆกันเนี่ย10 คนนะลงคะแนนติดต่อกันเหมือนกันหมดเลยเหมือนกับว่ามีโพยให้นะทั้งที่มันควรจะเป็นความลับหรือเปล่าท่านสวพิสิทธิ์ออกมาโต้นะครับบอกว่าที่มันเหมือนกันหลายๆใบยืนยันว่าจริงๆมันก็ยังเป็นไปได้นะไม่ใช่เป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปได้ครับส่วนด้านกวนของสวอำนาจเจริญคุณผู้ชมครับก็มีการหอบหลักฐานเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณยิ่งชีพไอลอนี่นะฮะที่คุณยิ่งชีพออกมาพาดพิงบอกว่าคุณขาดคุณสมบัติการเป็นสวหรือเปล่าเพราะว่าไปลงสมัครผิดกลุ่มหรือเปล่าและยังมีการตัดพ้อด้วยนะครับบอกว่าเนี่ยทำไมคุณยิ่งชีพหรือใครก็แล้วแต่เหมือนเป็นการด้อยค่าอาชีพคนอื่นนะฮะและมีการบอกนะสื่อสารไปถึงไอลอก็คุณยิ่งชีพเนี่ยนะฮะบอกว่าอย่าเอาหลักไอลอมาตัดสินแทนกฎหมายกกต.ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับหลายฝ่ายก็จับตาขั้วอำนาจอย่างพรรคภูมิใจไทยที่ตอนนี้มีข่าวลือสะพัดหนาหูบอกว่ากำลังเกิดรอยร้าวลึกข้างในนะครับเพราะล่าสุดเขาบอกว่ามีข่าวว่ารายงานข่าวว่ามี20 สสเนี่ยบินไปดักเจอท่านนายกอนุทินที่จีนเพื่อขอปรับทุกข์และกดดันนะครับบอกเนี่ยท่านนายกท่านต้องปรับครม.แล้วนะไม่งั้นมันจะไปไม่ไหวนะจริงเท็จแค่ไหนอย่างไรมาวิเคราะห์การเมืองกันนะครับคุณผู้ชมครับกับท่านแรกครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับอาจารย์วรนัยวณิชกาอาจารย์โก้ครับสวัสดีครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นครีเอทีฟโฆษณาและนักออกแบบแคมเปญการเมืองนะครับคุณผู้ชมครับคุณประกิตกอบกิจวัฒนาหรือว่าอาจารย์แมวครับสวัสดีครับพี่แมวครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงผมเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะฮะสวพิสิทธิ์ออกมาโต้เรื่องของแพทเทิร์นตัวเลขในบัตรเลือกสวที่มีการออกมาเปิดนะอาจารย์ลอยก็ใส่Excel ออกมาแล้วก็เป็นภาพถ่ายออกมาแล้วบอกดูสิมันมีความเป็นไปได้หรือเนี่ยฮะที่สามารถที่จะเขียนชื่อตำแหน่งตรงกันเป๊ะๆคนช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4เนี่ยแล้วแต่ละคนเขียนเป๊ะเหมือนกันหมดเลยเนี่ยเป็น10คนเนี่ยหลาย10คนแหละเขาบอกความน่าจะเป็นหรือ probability เนี่ยโอ้โหมัน1ในไม่รู้กี่ล้านเนาะใช่ไหมฮะแล้วมันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ท่านสวพิสิทธิ์ท่านบอกงี้ครับท่านให้สัมภาษณ์ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธสุทัศนจินดานะครับท่านบอกถึงตัวเลขในบัตรเลือกตั้งสวที่พบว่ามีแพทเทิร์นลงคะแนนเรียงลำดับเหมือนกันจำนวน10 คนโดยมีการยกตัวอย่างทฤษฎีฟังนะฮะท่านยกตัวอย่างทฤษฎีเหตุผลวิบัตินักแม่นปืนชาวเท็กซัสหรือว่า Texas Sharpshooter Fallacy สรุปง่ายๆก็คือว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าสวคนไหนได้คะแนนเท่าไหร่แต่ก็พยายามจะจับเชื่อมโยงข้อมูลเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่คุณคิดเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมีการย้ำว่าตราบใดที่มีความน่าจะเป็นก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นไปไม่ได้และทิ้งท้ายนะครับถึงคุณพฤทธิ์เลยนะฮะท่านรองหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่าคุณพฤทธิ์คงจะทำเหมือนทีเซอร์หนังตัวอย่างหรือเปล่าก่อนเปิดสมัยประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่าไม่รู้ตอนจบเนี่ยพระเอกจะติดคุกหรือตายอันนี้ตอบไม่ได้โอ้โหสวนแบบแรงๆเลยนะครับความน่าจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าทั้งอาจารย์โก้อาจารย์แมวติดตามประเด็นเรื่องของสบมากน้อยแค่ไหนผมเชื่อว่าตามอยู่แล้วแหละความน่าจะเป็นมันเป็นไปได้ขนาดนั้นหรือเปล่าที่สามารถที่จะมีคนเขียนเบอร์ที่เลือกเนี่ยตรงกันแล้วตำแหน่งเรียงลำดับเหมือนกันเนี่ยเป็น10 คนน่ะพี่มาคิดว่าไงครับคือสำหรับผมอย่างนี้นะครับคือเรื่องการเลือกตั้งสวครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆผมได้มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยส่วนหนึ่งนะเพราะว่าผมเป็นอย่างนี้ผมเกี่ยวข้องยังไงเดี๋ยวคุณแมวเคลียร์หน่อยเคยประกาศตัวว่าลงสมัครเป็นสวนะครับในสายสาขาศิลปวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ได้มีประสบการณ์ร่วมในการที่ไปเป็นตัวก็เลยไป
ไปคืออย่างนี้การเลือกตั้งสวคราวนี้มันเป็นการเลือกตั้งกันเองในระหว่างผู้สมัคร ครับ ใช่ไหมฮะนี่ผมก็มีประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการเขาเรียกรับคัดเลือกนะครับจริงๆเราก็เห็นความเขาเรียกนะความตั้งกลุ่มตั้งกวน ความใส่เสื้อเดรสโค้ดการเขาเรียกนะความผิดปกติในคูหาเลือกตั้งวันนั้นเนี่ยมันมีความผิดปกติอยู่เช่นนะครับความผิดปกติก็คือว่าคืออย่างเช่นเวลาคุณทำข้อสอบก็ต้องโต๊ะใครโต๊ะมันถูกไหมคุณไม่มีทางหรอกเดินมีคนเดินถือโพยแล้วก็เดินข้ามไปข้ามมาแล้วสามารถที่จะพูดชี้นำได้เนี่ย ขนาดนั้นเหรอ ขนาดนี้อันนี้ผมเนี่ยประสบ เห็น เห เอง ตุ เหรอฮะ ด้วยตัวเอง เพราะว่าผมเนี่ยในฐานะที่ผมเป็นผู้สมัครคนหนึ่งอยู่ในนั้นนะครับ ทีนี้ไอ้สิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเอาเข้าจริง ๆ เรื่องหนึ่งเนี่ยที่2 วันนี้ที่เราเห็นเรื่องของอาจารย์ลอยที่ว่าแกก็พูดถึงเรื่องว่ามีคนแฮ็กกล้องของกกตใช่ไหม ตอนนับคะแนน ตอนนับคะแนนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นหลักฐานอยู่อันหนึ่งซึ่งพูดตามตรงว่ากกตก็ไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นข้อครหาต่างๆเนี่ยมันมีทั้งความเป็นไปได้ แน่ๆที่อาจจะมีการล็อกผลล็อกเขาเลยกนะหรือการวางเครือข่ายของการที่จะโหวตนะครับ อันเนี้ยมันเป็นไปได้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องการหลักฐานที่มาพิสูจน์ถูกไหมครับ ทีนี้ผมคิดว่าจริงประสบการณ์ที่ผมเห็นน่ะเราก็เห็นอยู่ว่ามันมีการเขาเรียกนะมีการเชื่อมโยงมีความการทำงานอย่างเป็นระบบเป็นเครือข่ายของการจะโหวตคะแนนอย่างเช่นในแต่ละสาขาเนี่ยถูกไหมฮะคุณคือผมก็จำรายละเอียดไม่ได้ exactly นะแต่ว่าแต่อย่างเช่นในรอบแรกเนี่ยคุณก็เลือกกันเองก่อน แล้วก็ไปเลือกไขว้ใช่ไหมไอ้สิ่งเหล่านี้มันจัดตั้งได้หมดแหละถูกไหมฮะในแง่ของเครือข่ายว่าคุณจะวางใน20 สาขาอาชีพเนี่ยคุณจะวางยังไงไปถึงรอบไขว้แล้วรอบไขว้จะเลือกใครอะไรเงี้ยผมว่ามันออกแบบได้หมดซึ่งมันมีรูรั่วในระบบนี้อยู่ อันนี้เราต้องยอมรับมันมีรูรั่วอยู่ แต่สวพิสิทธิ์ท่านบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยมันก็เป็นไปได้นี่ที่คนที่สามารถที่จะลงคะแนนเหมือนกันเรียงลำดับเหมือนกันมันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนี่เราจะมากล่าวหาได้กันว่านี่คือการล็อกหรือว่าทีนี้ผมก็เลยจะบอกว่าอย่างนี้นะคุณรู้ไหมว่าวิธีการเลือกตั้งสวที่ผ่านมาคืออะไรคุณไปสมัครเสร็จเนี่ยเขาก็จะแจกโพยมาให้คุณเล่มหนึ่งว่าเฮ้ยในทั้งหมดเนี้ยมีผู้สมัครกี่คนถูกไหมฮะผมถามหน่อยในกระดาษ A4 เนี่ยเขียนชื่อปีเกิดเขียนสถาบันการศึกษาจบแล้วก็เขียนเขาเรียกนะวัตถุประสงค์ในการที่คุณอยากจะมาสมัครเป็นสวและขับเคลื่อนประเทศเนี่ยแค่ A4 ในบรรดาผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยคือคำถามว่าบางคนเนี่ยคุณยังไม่รู้จักครบทุกคนเลยในนั้นน่ะคุณจะมาลงชื่อเขาเรียกนะลงเบิกโหวตให้ได้ตรงกันทุกคนซ้ำๆกันในจำนวนอย่างเงี้ยได้ไงโอเคอันนี้ตามเป็นคำถามนะครับตั้งคำถามคือผมคิดว่าไอ้กระบวนการสรรหาอย่างเนี้ยคือมันเราก็เห็นอยู่แล้วมันมีการจัดตั้งมันมีการวางเครือข่ายได้ มันไม่ได้ว่ามันทำไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถามว่าไอ้จะลงซ้ำๆมันเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้แต่ไอ้ซ้ำประเภทแบบนี้ผมว่ามันน่าสงสัยมันผิดปกติอาจารย์โก้คิดไงครับประเด็นนี้ในสำหรับคนที่สอนการสื่อสารทางการเมืองเรื่องหัวสวนี่เป็นเรื่องที่สนุกมากและมีบทเรียนอย่างมากอย่างเช่นไอ้เรื่องเรียงคะแนนเรียงแต้มเนี่ยนะครับก็คือเราก็ได้เห็นแล้วว่าสวหลายกลุ่มผู้สมัครสวหลายกลุ่มนั้นกาลงไปแล้วผลออกมาก็คือเหรียญเหมือนกันเดะตั้งหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นอาจารย์ลอยก็ไปคำนวณทางคณิตศาสตร์ออกมาแล้วก็บอกว่ามันเป็นไปได้1 ใน 5,000 ล้านความเป็นไปได้คือ1 ใน 5,000 ล้านทีนี้สวพิสิทธิ์ก็ออกมาพูดว่าเฮ้ยนี่คือ Texas Sharpshooter Fallacy หมายความว่าถึงแม้ว่ามันจะ1 ใน 5,000 ล้านแต่มันก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอย่าไปโฟกัสกับการเรียงกันหันมาให้ความเป็นธรรมกับความเป็นไปได้1 ใน 5,000 ล้านนะครับทีนี้มันก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะ
เอามานำเสนอกับสวพิเศษได้นั่นก็คือทฤษฎีที่เรียกว่า slotful induction slotful ก็คือไอ้ตัว slot ตัวที่ขี้เกียจ ตัวที่เกียจคร้านนะ induction ก็คือการสรุปออกมาทฤษฎีนี้ก็คือว่าการสรุปอย่างขี้เกียจนั่นก็คือพอคุณเห็นเรียงกันเหมือนกันข้อสอบเหมือนกันเยอะแยะเต็มไปหมดคุณสรุปว่าว่ะมันเป็นเรื่องบังเอิญนั่นแหละง่ายๆจะได้จบไปโอเค slotful induction อันนี้อีกทฤษฎีนึงนะอีกทฤษฎีหนึ่งเพราะฉะนั้นสวพิสิทธิ์อาจจะ slotful induction มากเกินไปที่เห็น pattern ที่ชัดเจนขนาดนี้แล้วบอกว่าใช่ไหมครับภาพที่คุณแสงเมื่อกี้สีเหลืองไฮไลท์มันชัดเจนมากมันชัดเจนแบบชัดใสแจ๋วโปร่งใสอย่างมากเวลาคุณเห็นแล้วคุณบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเรื่องบังเอิญอันนี้คือ slotful induction แต่ให้ความเป็นธรรมกับท่านสวจะไปคิดกับมันโอเคขี้เกียจแต่ให้ความเป็นธรรมท่านสวมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นี่ถูกต้องไหมไม่ได้แปลว่ามันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมถูกต้องครับมันมีโอกาสเป็นไปได้1 ใน 5,000 ล้านนะครับทีนี้เราอยู่ในโลกของวิทยาศาสตร์โลกของความเป็นจริงก็คือมันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่100%ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าคุณจะไปทำสถิติไปทำโพลแม้กระทั่งคุณไปตรวจพิสูจน์ DNA เนี่ยว่าคุณจะเป็นพ่อของใครมันไม่มี100%มันมีแต่ 99.99 99.98 มันไม่มีอะไร100%แต่ในเมื่อคุณมีตัวเลข1 ต่อ 5,000 ล้านและคุณยังสรุปว่ามันบังเอิญอีกอันนี้ผมว่า slotful induction คือเวลาเราถามว่ามันเป็นไปได้ไหมเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันเป็นธรรมชาติด้วยไหมถูกไหมครับคือไอ้สิ่งที่เราเห็นอย่างเงี้ยมันคือมันไม่ได้เป็นธรรมชาติของมันเนี่ยสมมติมันสมมติว่าเราอาจจะมีชื่อซ้ำบ้างแต่ผมคิดว่าในรายละเอียดที่มันแตกต่างมันก็ควรจะมีมันไม่แพทเทิร์นขนาดแบบทั้งเลขทั้งตำแหน่งถูกลำดับทั้งลำดับทั้งลำดับมันเป๊ะกันพอดีคือเวลาคุณนำข้อสอบเนี่ยเวลาคุณเข้าลอกข้อสอบเนี่ยเอางี้กขข้องอเนี่ยถูกไหมถ้าคุณถูกกันเป๊ะเหมือนกันหมด10 แผ่นเนี่ยผมว่ามันผิดปกติแล้วมันไม่ใช่ธรรมชาติถูกไหมฮะแต่ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้แต่มันไม่เป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็คือว่ามันก็ส่อว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมีความผิดปกติถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความผิดปกติคุณก็ต้องการพิสูจน์ถูกไหมครับนั่นแหละครับคุณผู้ชม1 ใน 5,000 ล้านนะครับคุณผู้ชมครับเวลาพูดล้านไม่ต้องมามองที่หัวผม แต่อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดคือ1 ต่อ 1นะฮะ1 ต่อ 1คือใครครับคุณสุประชัยใจสมุทรกับท่านสวนันทนานันทวโรภาสอาจารย์นันทนาโอ้โหกลายเป็นประเด็นคุณผู้ชมครับเป็นศึกระหว่าง2 คนหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจารย์นันทนานั่งในรายการเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับในระหว่างที่สนทนากันนะฮะปรากฏว่าคุณสุประชัยใจสมุทรมีการโพสต์ขึ้นมาเลยเนี่ยเข้าใจว่าท่านดูรายการอยู่แล้วก็นำสิ่งที่พูดคุยกันบนโต๊ะเนี่ยไปโพสต์นะครับและมีการโพสต์บอกว่าผมชอบหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์และตัวละครที่ผมชอบมากคือศาสตราจารย์มักกอนาเกลนี่ซึ่งบุคลิกหน้าตาคล้ายกับท่านสวมากจึงทำให้ชอบท่านด้วยปรากฏว่าอาจารย์นันทนาเมื่อเช้าตรู่นะครับ6 โมงเช้าหลักฐานชัดเจนขนาดนี้อย่าแถเลยกอลัมน์ไหนเอาโพสต์ของอาจารย์ขึ้นมาหน่อยสินี่โอ้ยหมายถึงใครไม่แน่ใจพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับติดตามครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับมาต่อนะครับผมไปเถียงในช่วงนี้คุณผู้ชมครับยังอยู่กับอาจารย์แมวอาจารย์โก้นะฮะ2 ท่านพูดคุยกันต่อเลยนะครับมาดูสีสันเป็นสีสันศึกระหว่างสวนันทนากับคุณสุประชัยใจสมุทรแห่งพรรคภูมิใจไทยนะครับคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าศึกนี้ยังไม่จบง่ายๆนะคุณผู้ชมครับคืออย่างนี้คุณผู้ชมหลังจากที่ทั้งคู่ออกมาตอบโต้กันเรื่องของความโปร่งใสหรือไม่โปร่งใสในการเลือกสวในครั้งนี้เมื่อวานนี้คุณสุประชัยก็มีการโพสต์ว่าท่านบอกอย่างนี้นะฮะเป็นแฟนคลับของท่านสวนันทนาและยังมีการทิ้งท้ายบอกว่าผมชอบหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์และตัวละครที่ผมชอบมากคือศาสตราจารย์มักกอนาเกลซึ่งบุคลิกหน้าตาคล้ายกับท่านสวมากจึงทำให้ชอบท่านด้วยโพสต์แบบนี้นี่คือท่านนี้นะนี่ท่านไม่ได้โพสต์ภาพนี้ใช่ไหมอันนี้เราขึ้นมาให้ดูว่าที่ท่านบอกว่าหน้าเหมือนท่านสวนะฮะไม่แน่ใจว่าท่านสวหน้าที่นี่คือสวไหน
น่าจะสวนันทนาแล้วนะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อวานนี้อ่านเรื่องนี้อ่านโพสต์ให้อาจารย์นันทนาฟังในรายการสดๆเพราะอาจารย์มารายการเมื่อวานนี้ ล่าสุดฮะเมื่อเช้าตรู่ครับ6 โมงเช้าครับอาจารย์นันทนานันทบโรภาสท่านสวโพสต์ภาพตัวละครจากแฮร์รี่พอตเตอร์เช่นเดียวกัน และระบุข้อความในภาพว่าหลักฐานชัดเจนอย่าแถเลยกอลัมน์อันนี้คือโทษทีจากหลอดออฟเดอะริงใช่ไหมนี่ตัวนี้หลอดออฟเดอะริงนะแล้วคนเขียนว่าเขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ได้ยังไงคุณใครเขียนน่ารักมากเลยจุ๊บไม่เป็นไรทุกคนพลาดกันได้ให้อภัยรักนะทีมงานที่น่ารักของผมจากหลอดออฟเดอะริงนะครับกอลัมน์ แม้จะไม่ได้มีการเมนชั่นชื่อใครก็แล้วแต่พอจะเดาได้นะฮะว่าเป็นการตอบโต้คุณสุภชัยหรือไม่ซึ่งคุณสุภชัยก็ไม่จบอีกนะอาจารย์มาไม่จบโพสต์ตอบกลับอีกนะฮะขึ้นต้นมาเลยบอกว่านันทนาขวัญใจของผมก่อนทิ้งท้ายว่าจะให้ผมเป็นกอลัมน์ก็โอเคนะอย่างน้อยผมก็ได้หลอกล่อคุณมาอยู่ที่ปากปล่องภูเขาไฟได้แล้วรอดูกันว่าใครจะตกลงไปในปล่องภูเขาไฟนั้นซึ่งปากปล่องภูเขาไฟที่คุณสุภชัยกำลังพูดถึงก็คงจะเป็นหรืออาจจะเป็นหลักฐานที่คุณสุภชัยบอกว่ามีใบเสร็จการจองห้องจัดเลี้ยงในงานสัมมนาผู้สมัครสว300 คนโดยที่คนจ่ายเงินนามสกุลหิรันจากฟ้าเดียวกันสวนทางกับที่อาจารย์นันทนาพูดในรายการบอกว่าเป็นการควักเงินลงขันของกลุ่มสวผู้สมัครที่มารวมตัวกันดูเหมือนเรื่องนี้จะไม่จบง่ายๆอาจารย์โก้มองปรากฏการณ์นี้อย่างไรมันคือกลายเป็นว่าตอนนี้มันมีแผลกันทั้งคู่เลยหรือเปล่าทั้งฝั่งของน้ำเงินกับจริงๆอาจารย์นันทนาก็บอกชัดเจนว่าท่านเป็นสวอิสระนะท่านไม่ใช่สวส้มนะแต่มันเหมือนเปิดศึกกันไปศึกกันมาความจริงน่าสนใจนะเอากอลัมน์มาเป็นตัวเปรียบเทียบสเมเกิลเนี่ยเพราะว่ากอลัมน์เนี่ยเขาหวยหาตามหา precious คืออะไร precious ก็คือ ring แหวนนั้นทำไมถึงเป็น precious เพราะว่ามันเป็น the ring of power แหวนแห่งอำนาจและเวลาโกลัมน์เนี่ยได้แหวนหรือว่าตามหาแหวนนั้นโกลัมน์เป็นยังไงเขาจะลุ่มหลงจนกระทั่งโง่หัวไม่ขึ้นงมงายจนกระทั่งไม่สามารถมีสติสัมปชัญญะจนกระทั่งสามารถที่จะโกหกสามารถที่จะหลอกลวงสามารถที่จะโกงสามารถที่จะกินสามารถที่จะทุจริตสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้ precious ring of power ผมก็ว่าผมไม่รู้ว่าเหมือนใครนะแต่ผมว่าเหมือนหลายคนมากแต่ทีนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องสวณตอนนี้นะครับถ้าจะต้องขุดกอลัมน์มาขุดแฮร์รี่พอตเตอร์มาผมว่ามันเริ่มเลอะเทอะแล้วมันเริ่มเลอะเทอะอย่างมากมันควรจะต้องกลับไปที่แก่นสาระมันคืออะไรนะฮะเพราะฉะนั้นคือหัวสวณตอนนี้สาระมันก็คือคุณมีคนกลุ่มหนึ่งสมัครเลือกตั้งสวรัฐธรรมนูญสร้างมาให้คุณคุยกันคุณต้องคุยกันคุณต้องโฆษณาตัวเองคุณต้องโน้มน้าวซึ่งกันและกันเพื่อที่จะได้โหวตมาเพื่อที่จะเป็นสวเพราะว่าประชาชนโหวตไม่ได้คุณโหวตกันเองเพราะฉะนั้นคุณต้องคุยกันอยู่แล้วคุณต้องมีการจัดกลุ่มสีน้ำเงินกลุ่มสีแดงกลุ่มสีส้มกลุ่มสีขาวกลุ่มอะไรก็ว่าไปทั้งหมดทั้งปวงนี้รัฐธรรมนูญดีไซน์มาเพื่อให้ทำอย่างนี้แต่ทีนี้หัวหรือไม่หัวเนี่ยมัน2 กรณีหลักๆหัวก็คือ1ครับคุณแลกเปลี่ยนกันผมบอกพี่แมวโหวตให้ผมนะผมจะโหวตให้พี่แมวอันนี้คือหัวอันนี้คือผิดกติกาอันนี้คือโกงอีกวิธีหนึ่งก็คือเส้นทางเงินมีเส้นการเงินหรือเปล่าใครจ่ายให้ใครนะครับตรงนี้คือการหัวตรงนี้คือการโกงทีนี้เรามี2ฝั่งนะตอนนี้เรามีฝั่งน้ำเงินเรามีฝั่งส้มบวกก้าวหน้าบวกไอรอนะครับทางฝั่งนี้ก็ขุดหลักฐานมาวางไว้แล้วว่ามีเส้นเงินจากใครบ้างถึงใครบ้างเส้นเงินตรงนี้ไม่ได้พิสูจน์ชัดเจน 100% ว่าใครผิดแต่มันก็คือหลักฐานทีนี้คนที่ถูกโยงเข้าสู่เส้นเงินอันนี้สวสีน้ำเงินหลายคนผมก็เห็นออกมาปฏิเสธออกมาโต้ตอบว่าตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้นไม่ใช่ซึ่งผมว่าแฟร์ก็โต้ตอบกันไปนะครับพอมาฝั่งน้ำเงินเรามีคุณสุภชัยใจสมุทรคุณสุภชัยก็จะขุดหลักฐานเส้นเงินเหมือนกันโดยการบอกว่าเนี่ยตอนที่ฝั่งคุณเนี่ยไปหัวไปประชุมกันไปรวมตัวกันเขาอ้างว่าอย่างนี้นะอันนี้เป็นการหัวหรือเปล่า300 คนไปรวมตัวกัน300 คนในห้องนี้และหลักฐานก็คือคนเดียวจองคนเดียวจ่ายซึ่งผมไม่เข้าใจว่าการไม่หัวนี่คุณจะให้ทำยังไง300 คนต้องจอง300 ชื่อ300 คนต้องเข้าคิวจ่ายกับแคชเชียร์300 คนมีใบเสร็จ300 ใบเสร็จหรือเปล่าเพราะฉะนั้นผมว่าณตอนนี้ถ้าเราเอาแก่นสาระมาเนี่ยคุณสุภชัยใจสมุทรน่าจะในฐานะทนายนะน่าจะแน่นกว่านี้
เอาอะไรที่แบบว่าจับต้องได้มากกว่านี้ แต่เขาบอกว่านามสกุลจุดๆหิรันจากฟ้าเดียวกันนี่ไงครับอันนี้แหละที่เขาอาจจะยังไม่เผยทั้งหมดถูกต้องไหมครับ เผยหมดต่อ ถูกต้อง อันนี้ก็รอดูต่อ เรา อันนี้ก็รอดูต่อ เพราะฉะนั้น รอดูต่อได้ ก็เข้าใจว่าคุณสุภชัยก็ต้องมั่นใจว่าอันนี้คือแผลของฝั่งส้มอ่ะ ก็ต้องรอ มั่นใจ ดูก็ต้องรอดูแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าสำหรับผมสำหรับประชาชนนะ โอเค ผมว่าแฉไปเถอะทุกฝั่งแฉออกมาแฉออกมาแฉออกมา เราได้ประโยชน์ เราได้ประโยชน์เพราะว่าสรุปแล้วมันคืออะไร เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ฮะ แฉออกมาผมพูดตามตรงและผมฟันธงเลยนะ ว่า แฉออกมาหลักฐานชัดเจนยังไง ก็ทำอะไรไม่ได้ อย่างน้อยได้ตัวเล็กตัวน้อยไม่กี่ตัว จะเหมือนโกงข้อสอบ จะเหมือนตึกสตง โอเค เพราะว่าอะไรครับเอากันง่ายๆนะผมไม่กล่าวหาใคร ครับ ผมไม่ก้าวก่ายใคร ครับ ผมแค่เอาข้อเท็จจริงมาวาง กกตมี 7 คน 4 คนนั้นแต่งตั้งด้วยสวชุดนี้ ครับ 3 คนนั้นแต่งตั้งด้วยสวลุงตู่ ฮะ ผมจบแค่นี้และทุกคนคิดกันเอาเอง โอเค มันจบอยู่แค่นี้ คือผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะครับคือว่าคือผมเห็นด้วยกับอาจารย์โก้คือว่า ครับ เราต้องตัดออกไปก่อนว่าไอ้การทะเลาะกันระหว่างคุณสุภชัยกับอาจารย์นันทนาเนี่ยการตอบโต้อย่างเงี้ยโอเคผมก็มองเป็นสีสันทางการเมืองแล้วกัน แต่ผมคิดว่ากกตทำอะไรอยู่ คือกกตเนี่ยในฐานะที่คุณเป็นองค์กรกลางเนี่ยที่ต้องกำกับดูแลเนี่ยเรื่องของการเลือกตั้งสวหรือการเลือกตั้งในระดับของประเทศเนี่ยเมื่อเกิดการกล่าวหา เมื่อเกิดข้อครหาเนี่ยในฐานะกกตคุณจะต้องทำอะไรถูกไหมฮะคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่ากกตเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำหน้าที่ อันนี้ อย่าง เพื่อความเป็นธรรมท่านอาจจะกำลังดูหลักฐาน ก็ ต่างๆ เพื่อที่จะดูว่าจะส่งฟ้องศาลหรือเปล่า เรา ไง ต้องก็การดูหลักฐานเนี่ยวันนี้คุณดูมา2 ปีแล้วนะ ครับ คือมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยประเทศนี้เขาไม่ให้เวลาคุณนะ ครับ คือพูดง่ายๆ2 ปีนี่เท่ากับครึ่งเทอมของสวแล้วนะ ครับ คือแล้วผมคิดว่าเงื่อนอันหนึ่งก็คือว่าภายในเดือนสิงหาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือว่า ครับ เรื่องเนี้ยจะต้องนำสู่ให้ศาลฎีกาแล้วนะ ทีนี้ผมคิดว่าไอ้เรื่องของคุณสุภชัยที่ออกมาตีอะไรก็แล้ว แต่ในวันนี้เนี่ยหรือการกล่าวหาอะไรผมเห็นด้วยว่าทั้งสองฝั่งอ่ะผลสุดท้ายแล้วต้องไปอยู่ในมือศาลให้ตัดสินไม่ว่าจะการเขาเรียกนะ ไม่ใช่ของส้มก็ดี หรือของน้ำเงินก็ดี ก็ควรจะไปให้ถึงมือศาลแต่คือคำถามคือว่า แล้วกกตทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีบส่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้กับศาลเป็นคนวินิจฉัย ถูกไหมครับ ทีนี้ไอ้เรื่องที่มาของกกตอันนี้เราก็อย่างที่อาจารย์พูดนะครับว่าก็เนี่ยวันนี้เราเห็นไหมว่าไอ้ระบบที่มันเข้าไปแล้วมันมีการแต่งตั้งองค์กรกลางต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหา มันทำให้เกิดความสงสัยในหมู่ประชาชน ว่าเอ๊ะแล้วกกตจะทำหน้าที่เป็นกลางได้ยังไง ถูกไหมครับไอ้ต่อระบบสวที่เรียกว่าสวสีน้ำเงินเนี่ยที่เป็นที่กล่าวหากันอยู่เนี่ยมันก็มีเขาเรียกนะผลประโยชน์ทับซ้อนก็ได้ อันนี้ในฐานะประชาชนมีสิทธิ์สงสัยนี่ สงสัยได้ สงสัยได้สิ ถูกไหมหน้าที่ของกกตคือ คุณก็ต้องทำตัวคุณเองให้ใสสะอาด คุณก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเป็นกลางจริง ๆ เพื่อที่จะลบข้อกล่าวหานี้ ถ้าคุณทำอย่างนี้คุณก็ต้องทำในตามหน้าที่ของคุณนั่นแหละ แต่ผมไม่คิดว่าคุณจะเขาเรียกนะผลสุดท้ายแล้วก็ปล่อยให้มันเรื่องเงียบๆไป แล้วก็ออกเป็นการปะทะกันปะทะไปปะทะมาแล้วก็เบี่ยงเบนประเด็นของสังคมไปเรื่องอื่นสำหรับผมเนี่ยตัวผมว่ากกตนี่แหละมีปัญหาที่สุด โอเค คือกกตเนี่ยควรจะทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ที่สุดถูกไหมครับแล้วก็ลดข้อกล่าวหาคือจริงๆผมพูดตรงนะกกตไทยเนี่ยวันนี้คุณแทบจะล้มละลายทางความน่าเชื่อถือในหมู่ประชาชนแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอการกู้ภาพลักษณ์ของกกตมาคือคุณก็ต้องทำทุกอย่างตรงไปตรงมาเอาตอนนี้คุณเป็นหน้าที่คุณเป็นไปรษณีย์ถูกไหมที่ต้องส่งข้อมูลและหลักฐานต่างๆเนี่ยไปที่ศาลเนี่ยคุณก็ทำหน้าที่แค่นี้พอถูกไหมที่เหลือก็ให้ศาลท่านตัดสินไป เพราะฉะนั้นในมุมของอาจารย์แมวมองว่าเฮ้ยส่งก็คือส่งหมด ส่งก็ส่งหมด เราให้ศาลท่านเป็น ถูกถ้าคุณสุประชัยมีข้อมูลอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาต้องส่งไปให้กกตจัดการ ไอ้ที่บอกว่า ไอ้ นี่ ที่บอกว่าอะไรฟ้าเดียวกันนามสกุลอะไรเนี่ย อ่า ถ้ามันเป็นถูกไหมครับ ถ้าคุณจะกล่าวหาเขาคุณก็
คุณจะกล่าวหาอาจารย์นันทนาคุณจะกล่าวหาใครต่อใคร ครับ ก็ต้องส่งไปกกตกกตก็ต้องส่งทั้งหมดไปให้ศาล ก็ให้มันเท่าเทียมกั ก็ต้องให้มันเท่าเทียมกันประเทศมันก็จะได้เดินหน้าได้ ไม่ต้องเลือกปฏิบัติ ถูก อ๋อ คือผมเนี่ยพูดเสมอเลยนะ ยิ่งคุณล่าช้าไปเท่าไหร่เนี่ยก็เนี่ยผมว่าประเทศนี้มันมีปัญหาของมันคือว่าไอ้ความยุติธรรมที่มันมาล่าช้ามากๆเนี่ยไอ้ความยุติธรรมที่มันยืดได้หดได้ติดชึ่งได้เนี่ยมันเป็นปัญหาของประเทศนี้ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้มาตลอด ถูกต้อง ในหลายๆ เนี่ย เรื่อง แล้วเราก็จะจบลงด้วยการฟังเสียงนักการเมืองทั้งสองฝั่งมาถกเถียงกันแบบก็เรียกอะไรนะตีไปตีมาเตะกันไปเตะกันมาปิงปองฮะแล้วถามว่าเรื่องนี้จะจบยังไง อ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆคุณพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ออกมาแสดงความคิดเห็นที่หน้า Facebook นะฮะบอกว่าทิศทางข่าวโกงสวช่วงนี้คงจะมีการตอบโต้กันระหว่างน้ำเงินกับส้มโดยฝ่ายน้ำเงินนะฮะโต้กลับด้วย2แนวทางก็คือ 1. การขู่ฟ้องให้เกิดความกลัวแต่ยังไม่มีใครฟ้องศาลนะครับใช้เพียงการแจ้งความกับตำรวจเหมือนกับกลัวว่าถ้าเรื่องขึ้นศาลจะโดนเรียกหลักฐานจากกกตและ 2. การเปิดเรื่องหัวสวของฝั่งสีส้มและยิ่งชีพในทำนองว่าถ้าหากว่าข้าทำเองก็ทำไงส่งผลให้ฝั่งสีส้มต้องออกมาชี้แจงตอบโต้เรื่องนี้และกินพื้นที่ข่าวไประดับหนึ่งเลยนะครับขณะที่ฝั่งสีส้มก็ต้องคอยเลี้ยงกระแสนะให้ยกระดับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงวันที่กกตเนี่ยชี้ขาดว่าคดีจะส่งไม้ต่อให้ศาลหรือไม่ซึ่งตามกรอบระยะเวลานะครับก็คือมีถึงเดือนหน้านะฮะสิงหาคมนี่วันสุดท้ายของกรกฎาคมนะ30นะ ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดือนหน้าแล้วสิงหาคมก็ต้องนับถอยหลังไปแล้วนะครับซึ่งทั้งสองท่านคิดว่าโอเคอาจารย์แมวคิดพูดชัดเจนว่ากกตควรจะส่งทั้งหมดไปให้ถูกต้องไหมให้ศาลอาจารย์โก้มองอย่างไรควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าและเอาความเป็นจริงนะครับทั้งสองท่านคิดว่ากกตจะไปทางไหนพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์โก้อาจารย์แมวนะฮะพูดคุยกันต่อเลยนะครับเอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปถามความคิดเห็นทั้งสองท่านแบบฟันธงชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยคิดว่ากกตในเดือนสิงหาคมที่ถึงนี้นะครับจะทำอย่างไรกับคดีสวที่อยู่ในมือณตอนนี้นะครับไปเรื่องนี้ก่อนครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณยิ่งชีพนะฮะผู้อำนวยการไอลอออกมาพาดพิงนะถึงคุณสมภารและคุณแดงว่าอาจจะขาดคุณสมบัติการเป็นสวนะฮะปรากฏว่าล่าสุดนะทั้งสองท่านนะครับก็เดินทางเข้าแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาทกับคุณยิ่งชีพที่สภ.เมืองอำนาจเจริญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นภาพที่เข้าไปแจ้งความกันนะฮะคุณสมภารบอกงี้นะครับตนเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวจริงชื่อร้านว่าบิ๊กก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไม่ได้สมัครในฐานะพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระตามที่นายยิ่งชีพกล่าวหานะครับแต่เอาความเป็นจริงฮะในใบสมัครงานเขาก็เขียนว่านี่ไงครับมีอาชีพประกอบการค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอยู่ในเขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญมาระยะเวลา12 ปีอันนี้มาจากใบสมัครของเขานะครับและเขายังฝากไปถึงคุณยิ่งชีพด้วยว่าคุณยิ่งชีพเนี่ยเป็นนักกฎหมายควรตรวจสอบข้อมูลให้รอบด้านไม่ควรตีความด้วยหลักไอลอแทนหลักกฎหมายที่กกตใช้พิจารณาส่วนคุณแดงครับมองว่าการโพสต์ของคุณยิ่งชีพเป็นการปลุกระดมให้กลุ่มคนที่เห็นต่างทางการเมืองเนี่ยมาคุกคามการใช้ชีวิตของเธอแถมให้สัมภาษณ์ว่าดิฉันเหมือนถูกด้อยค่าในอาชีพแม่ค้าขายหมูซึ่งเป็นอาชีพสุจริตซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่รัฐธรรมนูญเปิดโอกาสให้คนหลากหลายอาชีพเข้ามาเป็นสวซึ่งทางกกตวินิจฉัยคุณสมบัติของดิฉันและเผยแพร่เอกสารทางเว็บไซต์แล้วเอาแหละทั้งสองท่านคิดว่ายังไงอาจารย์โก้ประเด็นนี้จะกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาหาคุณยิ่งชีพหรือไม่หรือว่านี่เป็นความพยายามที่จะเขาใช้คำว่าอะไรพยายามที่จะหลบหลีกเลี่ยงข้อเท็จจริงเทคนิคในการ move ให้จับผิดยากอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจคือขาดคุณสมบัติหรือไม่ผมไม่ทราบแต่ผมมองว่าขาดวุฒิภาวะไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าขายหมูขายก๋วยเตี๋ยวหรือคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเมื่อคุณมาดำรงตำแหน่ง
ตัวแทนของประชาชนแล้ว ถึงแม้ประชาชนไม่ได้เลือกสวแต่มันก็คือตำแหน่งที่เป็นตัวแทนประชาชน และมีประชาชนกลุ่มหนึ่งอาจจะกล่าวหาคุณในสิ่งหนึ่ง คุณไม่ควรมาแจ้งความฟ้องคดี เพราะว่าโดยตำแหน่งหน้าที่และอำนาจในมือของคุณ เพราะฉะนั้นขาดคุณสมบัติหรือเปล่าผมไม่รู้ และผมไม่สนว่าคุณขายก๋วยเตี๋ยว หรือว่าคุณจะขายที่ดินพันล้าน แต่ผมสนว่าคุณมีวุฒิภาวะเพียงพอหรือไม่ที่จะมาดำรงตำแหน่งสว นี่คือสิ่งสำคัญ อาจารย์โก้อยากจะไปเที่ยวเล่นที่สพเมืองอำนาจเจริญใช่ไหมฮะหรือยังไงฮะไม่เคยไปนะ อยากไปไหม ไม่เคยไป อาจารย์แนบมองไงประเด็นที่อาจารย์โก้พูด คืออย่างนี้นะครับคือเราต้องแยกออกจากกันคือว่า อาชีพสุจริตอันเนี้ยไม่มีใครว่า แต่ทีเนี้ยการเลือกสวเองเนี่ยผมคิดว่ามันกระบวนการสรรหามันมีปัญหามาตั้งแต่แรก คือถูกใครสมัครก็ได้ถูกนะครับ แต่อันหนึ่งอ่ะผมคิดว่ากระบวนการที่มันขาดไปคือว่า คือการที่คุณจะเข้าไปในระดับที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยคุณก็ต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถถูกไหมครับ ครับ แล้วก็ความรู้ความสามารถเนี่ยควรจะแสดงออกผ่านอะไร ผ่านการแสดงวิสัยทัศน์ถูกไหมคือการสมัครเนี่ยโปรเซสของการสมัครอะใช่ แต่คุณก็ต้องมีโปรเซสของการแสดงวิสัยทัศน์ด้วยว่าเฮ้ยคุณเนี่ยมาเสนอตัวคุณต้องการจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไร พูดง่ายๆว่าเราก็อยากจะดูความคิดคุณด้วยส่วนหนึ่ง ทีนี้ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าการลงผิดกลุ่มหรืออะไรก็แล้ว แต่เนี่ยอันเนี้ยมันก็มีปัญหาในตัวมันเอง เพราะว่าเช่นการที่คุณเขียนกลุ่มที่มันกว้างอะถูกไหมครับ เช่นสมมุติว่าอาชีพค้าขายแล้วกันค้าขายนี่คุณมีตั้งแต่ SME ไปจนถึง ระดับใหญ่ เขาเรียกว่าพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะทีเนี้ยไอ้สิ่งเหล่านี้แล้วคนที่คุณผลสุดท้ายคุณคัดสรรมาคุณได้พ่อค้าหรือแม่ค้าโอเคเขาอาจจะมีความรู้ความสามารถจริงก็ได้ แต่มันก็ยังมีความเขาเรียกอะไรนะว่าความน่าเขาเรียกนะไอ้สิ่งที่แบบเราอยากจะเห็นตัวตนที่เขาจะพิสูจน์ทางความคิดว่าเฮ้ยผลสุดท้ายแล้วเราได้สวที่มีคุณภาพจริงๆอ่ะมันยังมองไม่เห็น คือผมคิดว่าไอ้กระบวนการสรรหานี่มันมีปัญหามาตั้งแต่ต้นถูกไหมฮะแล้วก็การกรอกข้อความอะไรเหล่านี้มันไม่ใช่แค่กรณีนี้อย่างเดียวนะครับอย่างเช่นในหลายๆกลุ่มนั้นที่ผมจำไม่ผิดนี่คือเขาเรียกแล้วนะเป็นนักบอลตำบลหรืออะไรไม่รู้ว่าคือมีนักฟุตบอลอาวุโส นักฟุตบอลอาวุโสหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีเขาเรียกนะไอ้ประสบการณ์อะไรแปลกๆอย่างเงี้ยเยอะมากเลยที่เข้ามาเป็นตัวแทนของกลุ่มสวทีนี้ผมคิดไอ้กระบวนการคัดสรรกระบวนการคัดเลือกมันส่วนหนึ่งมันก็มีปัญหาด้วย มันก็เลยทำให้เราก็รู้สึกว่ามันมีความแปลกๆในอาชีพอะไรบางอาชีพที่มันแบบเฮ้ยมันสามารถหลุดเข้ามาได้ถึงระดับนี้เลยเหรอไม่ใช่ว่าเราไปดูถูกเพราะว่าคนเขาไม่ได้ดูถูกคนทำอาชีพสุจริตเนาะแต่เพียงแต่ว่าไอ้กระบวนการสรรหาแบบเฮ้ยเวลามันหลุดเข้ามาในรอบลึกๆอย่างนี้แล้วเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกว่าไอ้กระบวนการเลือกตั้งไขว้ไปไขว้มาไขว้อะไรเลือกกลุ่มเลือกระดับท้องถิ่นมาจังหวัดมาเนี่ยผลสุดท้ายมันก็ไปสะท้อนเรื่องของการวางเครือข่ายวางการจัดตั้งอะไรบางอย่างได้เหมือนกันมันมีพูดง่ายมันมีรูรั่วให้ทำอย่างนี้ได้ แต่ในประเด็นของคุณยิ่งชีพกับคุณสมพานกับคุณแดง ผมเข้าใจว่าคุณยิ่งชีพกำลังตั้งข้อสงสัยว่าคุณไปลงผิดกลุ่มหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะกลุ่ม9คือกลุ่ม9คือกลุ่ม SME ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเป็นกลุ่ม10ก็คือที่ไม่ใช่ SME ก็นอกเหนือจาก SME ก็คือต้องเป็นธุรกิจใหญ่โตถูกต้องไหมครับแต่พอไปลงกลุ่มที่10เขาก็มาดูว่าแล้วตกลงคุณมีธุรกิจใหญ่โต ถูกใช่นั่นแหละมันคือปัญหา มันก็เลยมันผิดกลุ่มเขาแค่ตั้งข้อสงสัยมันผิดกลุ่มหรือเปล่าก็เลยขาดคุณสมบัติเนี่ยถ้าสมมติผิดกลุ่มนะเขาต้องไปสู้กันไปแหละว่ากันไปแต่ตอนนี้ที่อาจารย์โก้บอกว่าคุณก็ไม่ควรที่จะไปฟ้องเขาเขาแจ้งความแล้วแหละเขาแจ้งความแล้ว ผมว่าคิดว่ากรณีนี้คงประมาณคล้ายๆหมิ่นประมาทอะไรพวกนี้แหละคงจะจบลงด้วยอะไรแถบๆนั้นแหละแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่เขาจะตั้งข้อสงสัยได้ใช่ไหมคืออย่างที่ผมบอกว่ามันมีหลายๆอาชีพที่อย่างที่ผมเจอที่เป็นข่าวครับที่นักบอลอาวุโสหรือมีอาชีพอะไรแปลกๆที่มันนักบอลอาวุโสใช่ไหมอย่างนี้ฮะไหนๆก็พูดถึงท่านนี้แล้วกันนะครับสวปราณีตนะสวปราณีตนะหลังจากที่คุณไอติมนะรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับออกมาเปิดเรื่องนี้เมื่อวานนี้คุณช่อได้ให้ความคิดเห็นในรายการถกไม่เถียงเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ทีมงานเลยไป
เจาะประวัติของท่านเพิ่มเติมนะครับสวประณีตเกรัมนะฮะได้เขียนในประวัติว่าตนเองเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาวุโสระหว่างปีพุทธศักราช 2527 ถึง 2547 นะ27 ถึง 47 ก็คือ 20 ปีนะครับนี่คือใบสมัครนะครับคุณผู้ชมแต่พอลองเช็คอายุของท่านดูนะฮะคือในปี 2527 ท่านอายุเท่าไหร่ฮะ 21 ปี แล้ว 20 ปีบวกไปก็คือท่านจะไปจบที่ 41 ปีใน 2547 ซึ่งถ้าตามเกณฑ์แล้วนักกีฬาอาวุโสจะต้องอายุ 35 ปีขึ้นไป เท่ากับว่าคุณปราณีตเป็นนักกีฬาอาวุโสแค่ 6 ปี ไม่ครบ 10 ปีตามเกณฑ์ ตามเกณฑ์คือต้อง 10 ปีขึ้นไปนะครับ ฝั่งสวประณีตก็ออกมาตอบเรื่องนี้บอกว่าท่านตอบงี้นะฮะท่านตอบบอกว่าตนไม่ได้เขียนใบสมัครด้วยตนเอง ผมไม่ได้เขียนเป็นการพูดปากเปล่าให้เจ้าหน้าที่เป็นคนเขียนให้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปเติมคำว่าอาวุโสให้เองผมไม่ได้พกแว่นไปด้วยวันนั้นน่ะไม่ได้ใส่แว่นน่ะท่านเลยไม่ได้ใส่แว่นน่ะท่านเลยไม่ได้นี่ต้องใส่แว่นท่านเลยไม่ได้ตรวจสอบดูซึ่งกกต.ก็วินิจฉัยแล้วไม่มีการกระทำความผิดใดๆเกิดขึ้นในกรณีนี้ท่านตอบอย่างนี้ แต่ละคน ไม่รู้อันนี้คือผมให้ความเป็นธรรมนะครับผมอ่านตามที่ท่านให้สัมภาษณ์และผมก็พยายามจำลองเพราะผมเป็นคนใส่แว่นเหมือนกันไงแล้วเวลาไม่ใส่แว่นก็จริงๆของท่านเวลาไม่ใส่แว่นอ่านไม่ออกเลยผมเป็นคนสายตายาวเนี่ยมันยิ่งตอกย้ำผมว่าคือเนี่ยไอการทำหน้าที่เขาเรียกอะไรตรวจสอบอะไรสิ่งเหล่านี้คือผลสุดท้ายแล้วมันมาด้วยเขาเรียกอะไรโทษนะครับด้วยเหตุผลที่มันอีเดียดอย่างเงี้ยมันคือไม่คือถ้ามันเป็นเหตุผลที่มันก็เลยมันสมเหตุสมผลเนี่ยมันไม่รู้แหละก็ถ้าให้ความเป็นธรรมแล้วกกตเป็นคนบอกไม่ผิดไงกกตก็รับรองแล้วก็จบไงใช่ไหมอาจารย์โก้คุณลองสังเกตไหมว่ามันมีหลากหลายเหตุผลมากว่าทำไมประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ไม่ยอมพัฒนา นี่คือเหตุผลอันหนึ่งก็คือ เรามีบุคคลที่มาเป็นสว.อำนาจใหญ่มากนะครับแต่งตั้งองค์กรอิสระได้แต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้บล็อกเรื่องรัฐธรรมนูญได้ยิ่งใหญ่มากแต่ขั้นตอนการสมัครมาเป็นสว.นั้นไม่ได้กรอกด้วยตัวเองเพราะว่าลืมเอาแว่นมาคุณผู้ชมสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอตอนนี้ครับไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube Facebook ถมไม่เถียงเดี๋ยวไปต่อกันนะครับทางทีวีเนี่ยจบลงแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะฮะหลายคนบอกทำไมมาเวลานี้คือวันนี้เนื่องจากมีถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลใช่ไหมครับอยากให้ดูต่อทางทีวีนะฮะแต่ก่อนที่จะไปดูถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลดูพวกเราต่อในออนไลน์นะครับถมไม่เถียงขอบคุณอาจารย์โก้ครับอาจารย์แมวครับเจอกันในออนไลน์ถมไม่เถียงครับสวัสดีครับเอาละครับคุณผู้ชมกลับมาถกไปถึงช่วงของออนไลน์นะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจครับวันนี้เรามาเร็วกว่าปกตินะฮะปกติทางทีวีเรามา15:45 นาทีนะฮะทางช่องวัน 31นะครับเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทุกวันแล้วก็ออนไลน์คือจริงๆคู่ขนานไปแล้วออนไลน์ต่อเนื่องยาวแต่วันนี้เนื่องจากว่ามีถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลทางด้านของช่องวันใช่ไหมเราก็เลยถูกปรับเวลาให้มาเร็วขึ้นนะครับมาบ่าย 3แล้วจบ3:45ทางทีวีแล้วตอนนี้มาต่อออนไลน์ซึ่งยังอยู่กับทั้ง2ท่านนะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์โก้นะอาจารย์วรนัยวณิชกะนะครับอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์วิชาการสื่อสารทางการเมืองนะครับและครีเอทีฟโฆษณาและนักออกแบบแคมเปญทางการเมืองการที่คุณจะเป็นครีเอทีฟระดับอาจารย์อย่างนี้ได้จะต้องติดตามข่าวสารบ้านเมืองเพราะว่าอาจารย์เป็นนักออกแบบแคมเปญการเมืองนะแคมเปญอย่างอื่นเนี่ยไม่สนขอแคมเปญการเมืองอาจารย์แมวนะครับคุณประกิตกอบกิจวัฒนานะฮะพูดคุยกันคุณผู้ชมครับแน่นอนประเด็นสวเป็นประเด็นใหญ่ที่เราพูดคุยกันมาตั้งแต่ต้นรายการนะครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่ใช่เป็นประเด็นเดียวที่เราจะวิเคราะห์กันครับเอาละก่อนที่ผมจะไปการเมืองแบบการเมืองให้อาจารย์โก้จบประเด็นของอาจารย์โก้ก่อนอาจารย์โก้บอกว่าทำไมประเทศไทยเป็นประเทศที่ดูแล้วคือยังไม่พัฒนาหรือกำลังพัฒนามันมีหลากหลายตัวอย่างมากที่แสดงเห็นว่าทำไมประเทศเรานั้นยังไม่พัฒนาหรือไม่ยอมพัฒนาตัวอย่างอันหนึ่งก็คือ
สวมีตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบที่สำคัญอย่างมากแต่งตั้งองค์กรอิสระแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสามารถที่จะกำหนดว่าจะแก้หรือไม่แก้หรือแก้อะไรในรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายหลักของชาติอำนาจคุณยิ่งใหญ่มากความรับผิดชอบของคุณยิ่งใหญ่มากแต่กระบวนการคัดสรรสวก็คือมีตัวอย่างอันหนึ่งสวที่อยากจะเป็นสวมาสมัครจะต้องกรอกไม่ได้ลืมเอาแว่นตามาให้เจ้าหน้าที่กกตกรอกให้เจ้าหน้าที่กกตกรอกผิด ไม่ได้กรอกผิดกรอกแล้วเติมคำว่าอาวุโสเป็นนักกีฬาอาวุโสจะตั้งใจไม่ตั้งใจมันก็เป็นปัญหา แต่พอสิ่งนี้เกิดขึ้นผ่านขบวนการไปผู้สมัครสวคนนั้นได้มาเป็นสวครับทั้งที่จุดเริ่มต้นนี้ลืมเอาแว่นตามากรอกต้องให้คนอื่นกรอกแทนแล้วผมถามคุณซิว่าประเทศไทยเราจะพัฒนาได้กี่โมงอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างอันเดียวนะครับน่าจะพัฒนาได้ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าเที่ยงคืนกว่ากี่โมง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอาจารย์อาจารย์โก้ทิ้งท้ายซะแบบเราจะพัฒนากันกี่โมงอันนี้ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้อะไรนะแต่เราก็เล่าตามที่เขาเล่าอ่ะตามที่เขาพูดอ่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตกลงยังไงอ่ะแล้วสิ่งเหล่านี้คือข้อมูลเหล่านี้กกต.ท่านมีหมดนะครับถูกต้องไหมครับหรือแม้แต่ภาพจริงๆภาพที่นับคะแนนสวอ่ะที่เขาไปแฮกกันมาที่เขาบอกว่าแฮกนะผมไม่รู้ว่าใครแฮกมาก็ไม่รู้ไม่มีใครเชื่อบ้างว่านี่คือข้อมูลเนี่ยของกกต.มันเป็นภาพที่มาจากกล้องของกกต.เวลาเขาบันทึกภาพเวลายกขึ้นมาใช่ไหมผมถามนิดนึงอ่ะใครเชื่อบ้างว่าเนี่ยมีคนแฮกแล้วเอาภาพออกมาเอางี้ถ้าคุณเชื่อว่านี่คือการแฮกแล้วเอาภาพออกมาเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยให้พิมพ์1แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคนข้างในกกต.เองแหละที่อาจจะเห็นความไม่ชอบมาพากลและอาจจะทนไม่ไหวกับอะไรบางอย่างเอาออกมาปล่อยคุณคิดว่าเป็นอะไรเป็นอันไหน1คือโดนแฮก2คือมีคนเอาออกมาให้คุณพิมพ์ให้ผมหน่อยได้ไหมฮะคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะตอนนี้ผมอยากรู้เหลือเกินที่ดูอยู่ตอนนี้คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะมานับนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานของผมนะทีมงานผมนับด้วยนะฮะนับด้วยว่ามีคะแนนกี่คะแนนหรือทำการโหวตไหม ไม่ต้องโหวตหรอกเอานับมาโอเคไปต่อผมไปต่อแล้วเรื่องของสวไปที่การเมืองกันหน่อยคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยมันมีสัญญาณมันมีกลิ่นไหม้บางอย่างนะฮะของรอยร้าวของพรรคภูมิใจไทยคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพี่ดนัยก็คือคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์หมาแก่กับพี่อมรรัตน์นะฮะแมวสาวนะครับแห่งรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะฮะคุณผู้ชมครับออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้นะฮะที่นายกอนุทินชาญวีรกูลนะฮะท่านเดินทางไปที่ประเทศจีนจำได้ไหมฮะที่ท่านไปแล้วก็มีการร้องเพลงเทียนมีเช้าแต่เทียนมีนี่นะฮะนี่จำได้ไหมนี่ภาพนี้แล้วโอ้ทีมงานของผมถูกใจเหลือเกินพูดอะไรมาทางนั้นโอ้โหนี่สุดยอดเลยอะสิ้นปีนี้ให้โบนัสแล้วเป็นไก่ทอด KFC โอเคขอบคุณมากครับ โอเคน้องเวฟขอบคุณมากนะฮะที่อยู่ข้างบนเยี่ยมมากเลยตอนที่ท่านเดินทางไปที่ประเทศจีนปรากฏว่าข่าวเล่าข่าวลือนะพี่ดนัยบอกนะว่ามีสสพรรคภูมิใจไทยประมาณนะ20 คนครับตามไปดักเจอท่านนายกที่จีนเพื่อที่จะขอจับเข่าคุยไอ้คำว่าจับเข่าคุยนี่แสดงว่ามันต้องแบบซีเรียสนะบอกพี่จับเข่าคุยท่านนายกคือคุยอะไรคุยเรื่องภายในพรรคครับหลักๆคือเรื่องของโควต้ารัฐมนตรีนะรัฐมนตรีลูกเทพและการบริหารจัดการกันภายในพรรคคือตอนนี้เนี่ยเหมือนว่ามีกระแสกดดันให้ปรับครม.เพราะอยู่กันมา3 เดือนแล้วเนี่ยรัฐมนตรีลูกเทพบางคนก็ไม่มีผลงานอะไรเลยเหมือนเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าไม่แน่ใจแถมยังมีปัญหาอีกด้วยข่าวลือรอยร้าวในพรรคภูมิใจไทยมันหนาขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้ก็มีใช่ไหม2 น 1 พอแต่ถ้าดูข่าวลือต่างๆท่าทีของนายกในการตอบเรื่องราวรอยร้าวตอนนี้ทั้ง2 ท่านมองสถานการณ์ภายในพรรคมันเป็นยังไงอาจารย์โก้ก่อนแล้วกันนะฮะนักสื่อสารทางการเมืองเนี่ยที่อาจารย์สอนวิชาเนี่ยฮะภาพของท่านนายกออกมาให้สัมภาษณ์สื่อแล้วรู้สึกจะตำหนิสื่อในหลายๆครั้งเหมือนกันเนาะแล้วก็ตำหนินักวิชาการอิสระไม่รู้อาจารย์โก้เป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะอาจารย์แมวเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะที่ท่านนายกบอกเนี่ยไอ้พวกนักวิชาการอิสระที่ตกงานอะไรเงี้ยเรายังไม่ตกนะอะไรไม่ตกใช่ไหมผมตกมาตั้งนานแล้วนะก็ไม่รู้หมายถึงสื่ออย่างพวกเราหรือเปล่าที่ให้พื้นที่คนอย่างอาจารย์เนี่ยท่าทีแบบนี้อาจารย์โก้มองว่าเขามีปัญหาข้างในพรรคหรือเปล่าคือ
ท่าทีก็ต้องยอมรับว่าดูเหมือนเป็นคนที่ถูกกดดันอยู่ณตอนนี้ คงกดดันหลายข้างหลายด้านนะครับก็คือสื่อก็ถล่มโซเชียลก็ถล่มข้างในพรรคก็คงจะมีปัญหาทำไมคงจะมีปัญหามันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วในเมื่อคุณเป็นรัฐบาลและคุณเป็นแกนนำและพรรคของคุณมี193เก้าอี้และพรรคของคุณนั้นเป็นศูนย์รวมของบ้านใหญ่แต่ละบ้านใหญ่เพราะฉะนั้นปัญหาที่จะตามมาก็คือว่าคุณจะหารเค้กหารเก้าอี้ให้ลงตัวยังไงเพราะต้องเข้าใจนะครับว่าสมีโกโกลัมที่เราพูดถึงตอนแรกเนี่ยมีเยอะมากๆหิวโหยหาต้องการอย่างมากเพราะฉะนั้นมันจะเป็นปัญหาในการแบ่งเค้กทีนี้มันไม่ใช่ว่ามันจะแบ่งไม่ได้รอยร้าวมันมีอยู่แล้วกลุ่มคนที่เชื่อว่าจะต้องได้ณตอนนี้แต่ยังไม่ได้เขาก็ไม่พอใจมันเป็นเรื่องธรรมดาตราบใดที่คุณกุมอำนาจอยู่ในมือตราบนั้นคุณก็จะสามารถที่จะเล่นเก้าอี้ดนตรีได้แล้วแต่จังหวะแล้วเวลาอันเหมาะสมเพราะฉะนั้น20 สสนั้นถ้าตามข่าวเป็นจริงเขาก็เพียงแค่ไปรีมานด์ว่านายอย่าลืมพวกเรานะนายนะอย่าลืมพวกเรานะ Master don't forget Smeagol Precious Master อย่าลืมเท่านั้นเองถึงเวลาก็หารกันลงตัวย้อนไปสมัยไทยรักไทยคุณทักษิณมี300 กว่าเก้าอี้แหล่งรวมส่วนของบ้านใหญ่เหมือนกันเขายังเล่นดนตรีเก้าอี้ดนตรีได้ลงตัวเลยเพราะฉะนั้นคุณทักษิณเล่นได้ทำไมครูใหญ่กับคุณอนุทินยังเล่นดนตรีไม่เก้าอี้ดนตรีไม่ลงตัวก็ต้องเล่นให้ลงตัวก็เท่านั้นเองครับก็คือจริงๆผมคิดว่าหลายๆคนตอนช่วงนี้บ่นนะว่าแบบว่าจริงๆรัฐบาลเนี่ยอยู่ไม่กี่เดือนนะแต่ทำไมรู้สึกอยู่ยาวนานมากเลย3 เดือนมัน3 ปีมัน3 ปีทีนี้ผมคิดว่าไอ้ความยาวนานความรู้สึกอย่างเนี้ยมันแน่นอนมันมีแรงกระเพื่อมครับแล้วผมว่าที่ผ่านมาเนี่ยบนครม.เองเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องของลูกเทพก็ดีไม่ว่าเรื่องของคุณสุปจีก็ดีไม่ว่าเรื่องของรัฐมนตรีที่เขาเรียกนะมีผลงานที่ไม่ค่อยน่าประทับใจเนี่ยมันมีแรงกดดันอยู่ว่าอยากให้ปรับครม.ซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยผมได้ข่าวมาว่ามีหลายการเคลื่อนไหวอยากจะให้มีการปรับครม.ทีนี้ผมคิดว่าอย่างที่อาจารย์โก้พูดนะครับว่าไอ้ความเติบโตของภูมิใจไทยเนี่ยมันมาจากการรวมของกลุ่มกวนของบ้านใหญ่ทั้งนั้นเลยทีนี้ไอ้การเฉลี่ยเค้กเนี่ยผมคิดว่ารอบแรกที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาพูดง่ายว่าครม.ลูกเทพได้ขึ้นเนี่ยผมคิดว่าสสที่เขาอยู่ในมือเขาอาจจะยังไม่รู้สึกว่าก็ปล่อยไปก่อนแต่ผมคิดว่าพอเขาอยู่ไปสักพักหนึ่งแล้วไม่สามารถแสดงผลงานเนี่ยแล้วก็เป็นจุดอ่อนกับรัฐบาลด้วยส่วนหนึ่งผมคิดมันก็จะสร้างแรงกดดันกับบ้านใหญ่ผมเข้าใจว่า20 คนนี้ไปเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มกวนของคนบ้านใหญ่ที่เข้าไปอาจจะต้องเข้าไปต่อรองแล้วว่าแบบเฮ้ยตัวเองอยากจะได้ครม.ชุดใหม่ที่อยากได้เก้าอี้ที่ต้องมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นเขาเรียกนะเป็นการต่อรองทำหน้าในกลุ่มของเพื่อไทยเป็นหลักๆแต่ถามว่าไอ้เรื่องนี้จะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไหมไม่เพราะผมคิดว่าถ้าเราดูภาพต่อนะเมื่อกี้ที่คุณดินพูดว่าภาพต่อก็คือภาพคุณอนุทินคุณเนวินแล้วก็คุณวิภา3 คนเนี่ยคือ3 คนเนี่ยก็พูดง่ายๆเป็นขุมอำนาจใน3 แท่งถูกไหมคุณวิพัฒน์ก็คุมสสทางภาคใต้อยู่ภาคใต้ครับถูกไหมคุณเนวินก็ทางอีสานในอีกหลายๆพื้นที่คุณอนุทินอีกคือสำหรับผมคิดว่าเรื่อง3 คนนี้ผมไม่ค่อยแปลกใจหรอกคือถ้า3 คนจับมือกันอย่างนี้อยู่เนี่ยมันก็อาจจะเขาเรียกนะแค่มายืนยันว่าเหนียวแน่นแต่ว่าไอ้แรงกระเพื่อมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเกิดมาจากไอ้บ้านเล็กบ้านน้อยที่อาจารย์พูดนั่นแหละครับคือผมคิดว่าเขาก็อยากจะมีตัวตนถูกไหมครับเขาก็ต้องการที่จะแชร์เรื่องของประโยชน์เรื่องของอำนาจที่ตัวเองในกลุ่มกวนของตัวเองที่ต้องการงั้นอาจารย์แมวถ้าผมมองไปข้างหน้าสมมุติเกิดมีการปรับครม.จริงๆครับอาจารย์แมวคิดว่าใครจะอยู่ใครจะไปกระทรวงไหนจะโดนเขย่าถ้าดูจากผลงาน 3-4 เดือนที่ผ่านมาของรัฐบาลเดี๋ยวคำถามเดียวกันที่ถามอาจารย์คือผมออกจะเป็นคือผมดูเอาเข้าจริงๆนะผมเป็นห่วงคุณสุภจีนะกระทรวงพาณิชย์เพราะว่าผมคิดว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยน่าจะเป็นกระทรวงที่แบบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็อีกกระทรวงหนึ่งที่ผมคิดว่ากระทรวงที่อยู่ในพวกเขาเรียกนะอิชชูร้อนๆทั้งหลายเช่น DE
คือ DE นี่อาจจะต้องวัดใจกันด้วยซ้ำไปว่า DE เนี่ยตอนนี้คือคุณชัยชนก ครับ ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าถอดคุณถ้ายังจะผลักดันคุณชัยชนกต่อไป ผมคิดว่าก็อาจจะไปอยู่เขาเรียกนะอาจจะไปอยู่ในมุมที่มันเขาเรียกว่าเป็นเป้าต่อเนื่อง แต่ผมคิดว่าการเปลี่ยนหรือการปรับตรง DE เนี่ยมันอาจจะทำให้เขาเรียกนะคุณชัยชนกอนาคตทางการเมืองอาจจะบอบช้ำน้อยลง อันนี้อาจจะมีการปรับนะฮะหรือกระทรวงที่ผมคิดว่า อย่างเช่นมหาดไทยเองอาจจะมีการปรับ เพราะว่าผมคิดว่าที่ผ่านมานี่มหาดไทยนี้มีเรื่องการสอบทุจริต มหาดไทยคุมโดยท่านนายกเนี่ยครับ คุมโดยท่านนายก แต่ว่าพวกรัฐมนตรีรอเขาเรียกนะรองกระทรวง รัฐมนตรีช่วย รัฐมนตรีช่วยอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับถูกไหมครับพวกตำแหน่งใหญ่ๆแต่ว่ามหาดไทยท่านอาจจะยังนั่งอยู่ท่านนายกอาจจะยังนั่งอยู่ แต่ว่าพวกรมชทั้งหลายเนี่ยผมว่าอาจจะมีการปรับคืออาจจะมีการปรับเพื่อให้ภาพเนี่ยมันสอดคล้องกับที่ท่านนายกพูดใช่ไหมว่าเฮ้ยตอนเนี้ยท่านจะเอาจริงเรื่องของการเขาเรียกนะปรับเรื่องของภาพของมหาดไทยให้มันมีความใสสะอาดโปร่งใสขึ้นเนี่ยผมคิดอาจจะมีการปรับ โอเค แล้วก็ส่วนครมที่เป็นของพรรคร่วมเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็คงไม่น่าจะอย่างอาจารย์เชนกูจะไปปรับเขายังไง เพราะว่าผมว่ามันก็สอนเขาเรียกนะมันถูกฝั่งถูกฝากันอยู่ แต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของเพื่อไทยอีกแต่ผมว่าหลักใหญ่ๆน่าจะปรับที่บนของภูมิใจไทยมากกว่า เพื่อให้ ไอ้เก้าอี้ เข้าที่เข้าทาง ที่เข้าทางแล้วผมคิดว่าหลายๆเรื่องเนี่ยที่รัฐบาลอาจจะต้องเจอวิกฤตในคือข้างหน้าเนี่ยผมว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยผมว่าอย่างครม.รัฐมนตรีคลังเนี่ยผมว่าอาจจะ ท่านเอกนิติ ท่านเอกนิติเนี่ยหลายคนเนี่ยบอกว่าท่านเอกนิติเนี่ยอาจจะมีโอกาสโดนปรับในครั้งหน้า แต่ผมเชื่อว่าท่านเอกนิติน่าจะยังอยู่นะ เหรอฮะ คือผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยผมว่าหลาย ๆ เรื่องเนี่ยเอาเข้าจริง ๆ ผมว่าก็หาตัวตายตัวแทนที่จะมาแทนคุณเอกนิติก็ไม่ได้ง่ายนะ แต่พี่ดนัยเมื่อเช้าขออนุญาตนะครับพาดพิงถึงพี่ดนัยอีกครั้งหนึ่งนะรายการเจาะลึกทั่วไทยเนี่ยพี่ดนัยก็เปิดเผยเรื่องนี้นะฮะเกี่ยวกับท่านเอกนิติในรายการเจาะลึกทั่วไทยบอกว่ามีกระแสข่าวออกมาบอกว่าดร.เอกไปเปรยๆกับท่านนายกว่าอยากจะได้รัฐมนตรีช่วยสักคนหนึ่งแต่ถูกท่านนายกอนุทินเบรกเอาไว้โดยให้เหตุผลว่าเมื่อไหร่ที่เปิดตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยจะมีบางกลุ่มแทรกตัวเข้ามาทันทีทำให้มีปัญหาแต่หากจำเป็นต้องปรับจริงๆมีกระแสจับตาว่าคุณแบทพาราดอนปริศนานันทกุลนี่แหละจะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเพราะคุณแบทเองก็ดูด้านงบประมาณมาอยู่แล้วนั่นหมายความว่าถ้าคุณแบทมารับตำแหน่งนี้คิดว่าอย่างไรแต่ติดตรงกระแสข่าวที่นายกบอกว่าเมื่อไหร่ที่เปิดตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยจะมีบางกลุ่มแทรกตัวมาทันทีมันแปลว่าอะไรก็อันเนี้ย คือท่านเอกนิติไม่ไหวแล้วต้องเปิดให้คนมาช่วยอย่างนี้แหละฮะแต่ผมคิดว่าภาระทางการคลังภาระของกระทรวงการคลังนี้อาจจะเยอะคือผมคิดว่าถ้าท่านเอกนิติก็คงอาจจะอยากได้รมช.มาช่วยสักคนหนึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ทีนี้คือไอ้การปรับให้มันเป็นการปรับทางการเมืองเนี่ยคือมันก็อยู่ที่ปรับเล็กปรับใหญ่ถูกไหมฮะปรับใหญ่มากมันก็กระเพื่อมมากปรับเล็กมันก็อาจจะแบบก็เรียกอะไรนะแกลกระเพื่อมน้อยแต่ว่ามันก็อันนี้มันเป็นเรื่องภายในพรรคภูมิใจไทยถูกไหมแต่ผมก็เชื่อว่าการยืนยันอย่าง3 คนเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องฟังจาก3 คนนี้แหละอาจารย์โก้ถ้าจะปรับตาอาจารย์วิเคราะห์บ้างละถ้าจะปรับก็จะปรับในระดับรัฐมนตรีช่วยเท่านั้นเทพบางคนอาจจะต้องถอยไปเท่านั้นนอกจากนั้นผมยังมองไม่ออกว่าจะปรับใครนะครับเพราะว่าทุกคนยกเว้นคุณเอกนิติกับคุณสุปจีอำนาจต่อรองทางการเมืองมีสูงมากหรือไม่อำนาจต่อรองทางการเมืองของคุณพ่อมีสูงมากเพราะฉะนั้นจะไปปรับเขาออกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นระดับรัฐมนตรีช่วยอาจจะมีการขยับแต่ทีนี้นะครับก็คือว่าคุณเอกนิติผมมองเหมือนพี่แมวก็คือว่าไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าภูมิใจไทยไม่ได้มีมือเศรษฐกิจมีคนนี้คนเดียวคนนี้ไปไหนไม่ได้และข่าววงในนะครับข่าววงในที่ได้ยินมาหลายรายการก็เคยพูดถึงว่าคุณเอกนิติก็มีโอกาสที่เป็นนายกถ้าสามารถที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยได้แต่นี่แก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยนี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณเอกนิติไม่น่าจะไปไหนถ้าจะเป็นห่วงใคร
ไม่เชื่อว่าจะโดนปรับออกนะแต่ถ้าจะเป็นห่วงใครก็จะเป็นห่วงคุณสุปจีนะครับ ห่วงต ก็ รง เหมื กั อน น อี กั ก น ห่วงตรงกันอีก เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าคุณสุปจีงานของคุณสุปจีที่มาทำเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์งานอีกอันหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ระบุไว้ใน job description ก็คือคุณสุปจีมาเป็นแบรนด์ ambassador ของภูมิใจไทยของรัฐบาลมาเป็น dream team มาเป็นดาวเลิกดาวเจิดจรัสแบรนด์ ambassador สร้างความเชื่อมั่นให้กับฝูงชนแต่สิ่งนั้นล้มเหลวไปแล้วสิ่งนั้นล้มเหลวไปแล้วและณตอนนี้ performance ของคุณสุปจีจากกระทรวงพาณิชย์ก็ยังไม่ได้มีอะไรโดดเด่นอาจจะมีในภายภาคหน้าแต่ก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นห่วงใครก็เป็นห่วงคุณสุปจีไม่ได้หมายความจะโดนปรับนะครับแต่ก็เป็นห่วงนอกเหนือจากนั้นผมมองว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าใหญ่โตที่จะปรับอย่างมากมายคือผมเสริมอาจารย์โก้นิดเดียวจริงๆที่เป็นห่วงคุณสุปจีเนี่ยเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยแล้วก็เขาเรียกอะไรนะในฐานะที่คุณสุปจีเองก็เป็นรองนายกที่ดูเรื่องทางเศรษฐกิจอยู่เนี่ยคือผมคิดว่าไอการที่แกเป็นรัฐมนตรีคนนอกมาเนี่ยคือกับผลงานของกระทรวงพาณิชย์ที่มันเกี่ยวกับปากท้องของคนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยจริงๆผมเชื่อว่ามันมีแรงกดดันมาจากสสในพื้นที่นะหรือเขาเรียกนะในบ้านใหญ่ในพื้นที่ที่เขาเรียกอะไรนะแรงกดดันอยากจะแบบว่าให้เปลี่ยนตัวเพราะผมคิดว่าคุณสุปจีอาจจะทำงานหลายเรื่องอาจจะดี แต่ว่าก็เลยนะแต่ถ้าเราเห็นคือที่ผ่านมาหลายอันที่แก้ไขเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรยังไม่ได้รับการแก้ไขแบบอย่างเขาเรียกนะอย่างดีอ่ะแล้วซึ่งพี่น้องเกษตรกรที่ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างดีเนี่ยส่วนใหญ่สสของภูมิใจไทยเนี่ยมาจากภาคชนบทซะเยอะเพราะฉะนั้นผมว่าแรงกดดันอย่างเงี้ยมีมาถึงแน่แต่ว่าอย่างที่บอกคุณเอกนิติเนี่ยผมว่าด้วยนโยบายด้วยการอะไรหลายอย่างใช่ไหมที่คุณจะต้องทำเรื่องไขช่วยไทยต้องทำนู่นทำนี่ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นความมั่นคงแก่ส่วนหนึ่งครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลคุณชัยชนกชิดชอบนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับก็พูดถึงกระแสข่าวโจมตีกลุ่มลูกเทพนะรวมถึงกระแสข่าวปรับครม.นะครับท่านว่าอย่างไรท่านบอกว่าเรื่องการปรับครม.ต้องนำเรื่องลูกเทพออกไปต้องพิจารณาผลงานของคณะรัฐมนตรีทุกคนไม่ใช่เฉพาะกลุ่มลูกเทพซึ่งตนก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องถูกประเมินผลงานเช่นเดียวกันส่วนกรอบการปรับครม.นั้นจะเป็น6เดือนหรือ1ปีตนคิดว่าควรจะต้องให้เวลาทำงานหน่อยเพราะในระยะเวลาเกือบ4เดือนที่ผ่านมาครม.มีผลงานเยอะมากอึ้งทั้งรายการเลยเหรอไม่ได้อึ้งครับเงียบไปเลยโน่ผมแค่อยากจะให้ทุกท่านได้รับทราบก็จริงคือถ้าไม่ได้เอาเรื่องงานมีผลงานเยอะมากเนี่ยจริงๆที่คุณทินอ่านเนี่ยก็จริงๆก็ตรงกับที่เราคุยกันนั่นแหละคือผลสุดท้ายแล้วมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นแหละก็รอดูกันต่อไปนะเรื่องของปรับครม.นะครับแต่ที่แน่ๆทีมงานของผมเราถามใช่ไหมครับว่าไอ้ภาพของการนับคะแนนของสว.ครับคุณเชื่อว่าภาพนี้ถูกแฮ็กออกมาจากมือดีที่แฮ็กออกมาให้สาธารณชนได้เห็นหรือเป็นการเอาออกมาโดยใครบางคนที่เป็นคนข้างในหรือเปล่าที่อาจจะทนไม่ไหวหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้เหตุผลนะแต่ไม่ใช่เป็นการแฮ็กและผมให้พิมพ์มาใช่ไหมถ้าคุณคิดว่าเกิดจากการแฮ็กพิมพ์1เกิดจากผลงานของคนข้างในพิมพ์2ตกลงได้คะแนนยังครับตอบ2ทั้งหมดเลยอ๋อมี3-4ด้วยเหรอครับอ๋อไม่มีเราไม่มีช้อย3-4เรามีแกก็คือเป็นคนข้างในถูกไหมคิดว่าเป็นคนข้างในครับผมก็คิดว่าไอ้แฮกเนี่ยมันคือจริงๆเอาเข้าจริงๆนะผมว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยอ่ะนี่ต้องพูดกันว่าตั้งแต่เรามีสว.สีน้ำเงินมาแล้วก็มีอำนาจอย่างที่อาจารย์โก้พูดว่าคือสว.เนี่ยมีความสำคัญมากในการแต่งตั้งพวกองค์กรอิสระแล้วก็สารรัฐธรรมนูญในอีกหลายๆอันเนี่ยจริงๆเอาเข้าจริงคือเราจะอยู่กันอย่างระบบอย่างเงี้ยได้เหรอคือพูดง่ายๆการแต่งตั้งองค์กรต่างๆเนี่ยแล้วผลสุดท้ายอ่ะข้าราชการข้างในหรือคนที่ทำงานในองค์กรข้างในที่เขาเป็นตัวเล็กตัวน้อยอ่ะก็จะทนไหวเหรอ
คือไอ้ระบบที่มันเละอย่างนี้เนี่ยมันเละอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องมีข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยที่เขาหวังดีกับประเทศนี้แล้วกันนะผมว่าเขาหวังดีกับประเทศเนี้ยที่เขาแบบให้เขารู้สึกทนไม่ไหวเขาก็ต้องหาวิธีสักอย่างหนึ่งที่ ครับ ส่งข่าวสารพวกนี้แหละลำพังข้างนอกผมว่าใครจะไปแฮกได้เอาที่พูดจริงๆคือผมไม่เชื่อว่าข้างนอกนี่จะเข้าไปแฮกหรอกคือส่วนใหญ่นะไอ้เรื่องราวต่างๆ ในประเทศเนี่ยมันมาจากข้างในทั้งนั้นแหละคือผมว่าจะแฮกหรือว่าจะคนข้างในแชร์ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญสุดสำคัญสุดถ้ามีหลักฐานการโกงออกมานั่นแหละสิ่งที่สำคัญสุดประเด็นนั้นสำคัญที่สุดประเด็นเดียวสำหรับผมถ้าอย่างนั้นผมขอต่อเลยนะครับ ถามทั้งสองท่านตรงนี้เลย คิดว่ากกตในเดือนสิงหาคมนี้ จะไปทางไหนครับ ผมพูดในรายการแล้วถามคนที่มารายการทุกคำถามเดียวกัน ก็คือ3ทางที่1กกตส่งเรื่องทั้งหมดให้ศาลแล้วศาลท่านพิจารณาตัดสินไม่ก้าวล่วงศาลท่านตัดสินข้อที่2ทางเลือกที่2คือไม่ส่งเลยไม่ส่งเลยแล้วก็ยึดตามคณะอนุใช่ไหมชุดที่36ที่บอกว่าไม่มีใครผิดเลยนะครับหรือทางเลือกที่3คือส่งบางส่วนครับมีอยู่แค่นี้3ทางมีอยู่แค่นี้ส่งหมดไม่ส่งก็ส่งบางส่วนคิดว่าจะไปทางไหนครับผมขอมีสักทางที่4ได้ไหมมีทางที่4กันฮะเมื่อกี้มี2ทางหรือมี3ทางมี3ทางส่งหมดไม่ส่งบางส่วนคืออย่างนี้นะคือตอนอาจารย์มองว่าผมมองแบบโคตรการเมืองเลยแล้วกันจริงๆไอ้เรื่องของการเขาเรียกนะตอนนี้เริ่มมาฟ้องร้องส้มเนี่ยผมว่ากกตจะรับเรื่องของส้มแล้วก็ขอข้อมูลขอเวลาสืบหาข้อมูลขอเวลาพิสูจน์เสร็จแล้วก็จะไปขอเวลาเลื่อนออกไปโอ้คิดอย่างนั้นผมมองออกมารูปนี้แหละคือเพราะผมก็ไม่ได้อยากกล่าวท่านนะแต่ผมคิดว่าทางเนี้ยมันเป็นทางที่จะยืดระยะเวลาออกไปโอเคหมายความว่าอาจารย์แมวกำลังมองว่าไม่รู้แหละต้องการยืดเวลาทำยังไงได้ให้ยืดเวลาอันนี้มุมส่วนตัวผมส่วนตัวไม่ได้กล่าวหาแต่ว่าผมมองว่าแค่เช่นไหนเราเอาเรื่องของที่ทางคุณสุประชัยกล่าวหาทางด้านเรื่องนี้ว่าได้ส้มก็หัวเหมือนกันใช่ไหมกกตก็มาทำหน้าที่คือให้ขอดูหลักฐานหน่อยใช่ไหมอาจจะไปคุยกับทางศาลก่อนก็ได้ว่าให้ขอพิสูจน์เรื่องนี้เพื่อที่จะส่งเรื่องให้มันพร้อมๆกันหรือขอพิสูจน์อันนี้แล้วจะได้รวบรวมเป็นก้อนทั้งหมดกลับไปข้อแรกแต่ต้องใช้เวลาซึ่งผมไม่เคยได้คิดแนวทางนี้เลยนะไม่ได้คิดทางเรื่องนี้เลยโอเคอันนี้ดีฮะไม่มีผิดไม่มีถูกผมวิเคราะห์ชวนคิดที่ผมพูดเรื่องนี้นะเดี๋ยวนี้พูดตรงๆนะคืออันนี้ผมพูดส่วนตัวของผมเนี่ยจากที่ผมเคยดูเคสต่างๆในประเทศเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาอย่างอีหลอบนี้ทั้งนั้นเลยทรงมันเหรอเดี๋ยวขอเวลาหน่อยขอเวลาแล้วมันอย่างเงี้ยมันก็จะติดอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีความยืดหดยืดได้หดได้ติดชึ้งได้แล้วมันก็คือมันปัญหามันคือปัญหามันเขาไม่ได้อยู่ที่กกตนะปัญหาที่เขาอยู่ที่ว่าประชาชนรอได้ไหมโอเคอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ผมไม่ได้คิดถึงนะแต่ว่าอันนี้ทางเลือกที่ผมคิดเองอันนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นเราไม่รู้เป็นว่าแต่ท่านอาจจะแบบเด็ดเดียวยืดเลยก็ได้นะครับก็เป็นไปได้อาจารย์ก็คิดว่าไปทางไหนครับในมุมของอาจารย์โคที่ติดตามก็อาจจะเป็นไปได้ที่ส่งบางส่วนเอาพอที่จะให้ตัวเล็กตัวน้อยนั้นเสียสละชีพเพื่อนายประชาชนจะได้รู้สึกสบายใจขึ้นหน่อยนะครับและอาจจะต้องสละทั้งหลายฝ่ายหลายสีเพื่อให้ดูแฟร์อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมว่าไอ้กระบวนการตรงนี้สำหรับผมแล้วมันไม่สำคัญมันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันคือการละครนะฮะถ้าเราจะเข้าถ้าเราถามนักกฎหมายนะครับนักกฎหมายก็จะถามว่ากฎหมายว่าอะไรถ้าเราถามนักรัฐศาสตร์ก็จะถามว่าใครกุมอำนาจกฎหมายถ้าเราถามนักธุรกิจก็จะตอบว่ากูจะต้องซื้อใครถ้าเราถามนักการเมืองก็จะตอบว่าใครต้องให้ตังกูเพราะฉะนั้นสำหรับกกตเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งเดียวก็คือ
ใครคุมอำนาจตรงนี้ อย่างที่ผมว่า 4 คนมาจากสวชุดนี้ 3 คนมาจากสวชุดที่แล้วสวลุงตู่เพราะฉะนั้นสำหรับผมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะรู้ได้ว่ามันจะไปทิศทางไหน เพราะฉะนั้นอย่างที่ว่าในตอนแรกนะครับว่าไอ้เรื่องหัวสวเนี่ยผมก็ว่ามันไม่ไปไหนไกลหรอก แต่อยากให้ทุกฝ่ายช่วยกันแฉกันออกมา เพราะมันคือข้อมูลที่ประชาชนนั้นสามารถใช้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ว่าเราเชื่อใจใครไม่เชื่อใจใครเราคิดว่าใครโกงเราคิดว่าใครสุจริตแต่ขออนุญาตนิดหนึ่งผมว่าสุดท้ายแล้วมันก็วนไปวนมาเรื่องเดิมเรื่องสวนี่มันวนไปวนมา10 กว่าปีแล้วรัฐธรรมนูญก็ยังรัฐธรรมนูญเหมือนเดิมแล้วรัฐธรรมนูญเรื่องสวนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรอกเพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเราอยากต้องการการเปลี่ยนแปลงจริงผมเสนออย่างนี้รณรงค์ฉันทามติยุบสวเลยมันงั้นเลยเหรอณตอนนี้มันเปรียบเสมือนรอยเปื้อนในผ้าอ้อมเด็กนั่นคุณจะไปซักมันทำไมเกาหลีใต้ก็ไม่มีสวเขามีสภาเดียวเขาก็เป็นประเทศที่พัฒนาได้เรามีสวที่ผ่านงบประมาณค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยเกือบ 2,000 ล้านบาทต่อปีได้แล้วมีไว้เพื่ออะไรผมว่ายุบเลยดีกว่าและที่สำคัญที่สุดมันเป็นบาดแผลในใจของประชาชนมันเป็นบาดแผลในสมองของประชาชนมันเป็นบาดแผลที่จะรึกไว้ในประวัติศาสตร์ของประเทศชาติมา10 ปีแล้วเรื่องสวเนี่ยตั้งแต่เป็นสนช.ตั้งแต่มีอำนาจที่จะเลือกนายกทั้งที่ไม่มีใครเลือกคุณมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่เลือกกันมาเองพวกกันมาเองและทุกวันนี้ก็ด่ากันไปด่ากันมามีแม้กระทั่งลืมเอาแว่นมากรอกไม่ได้ไม่มีแว่นคือมันถึงจุดที่เราประชาชนชาวไทยคงต้องบอกกับตัวเราเองแล้วว่าเฮ้ยพอเหอะอย่างน้อยเรื่องสวพอเหอะหยุดเถอะประเทศนี้ควรจะต้องเดินหน้าไปโดยปราศจากสวแค่ความคิดเห็นของคนคนหนึ่งโอ้โหเป็นความคิดเห็นที่ก็เห็นด้วยตรงประเด็นเห็นด้วยตรงประเด็นคุณผู้ชมต้องดูที่มาที่ไปว่าทำไมเรามีการวิเคราะห์ออกมาแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าที่อาจารย์โก้บอกอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตแต่เอาวันนี้ก่อนคุณผู้ชมเอาวันนี้ก่อนว่าเราจะอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ต่อไปใช่หรือไม่นี่คือคำถามนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูไปข้างหน้าว่าสิงหาคมนี้ท่านกกต.จะว่าอย่างไรออกมาในมุมไหนออกมาในทางใดซึ่งไม่ว่ากกต.จะตัดสินอย่างไรผมเชื่อว่าเขาก็ต้องมีเหตุและผลของเขาในการตัดสินทำหรือไม่ทำไม่รู้แต่เขาก็ต้องมีคำอธิบายซึ่งณวันนั้นประชาชนจะรับได้กับคำอธิบายของกกต.ได้หรือเปล่าครับรอแล้วตัดสินกันคุณผู้ชมครับแต่ขออนุญาตขอมอบนี่ก่อนเลยนะครับเม็ดอมซิงพลัสครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับคุณผู้ชมครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสลูทีนและบิลเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คนะครับและขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Apps Urinal นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือผลิตภัณฑ์นะฮะที่จะทำให้ห้องน้ำของท่านเป็นห้องน้ำที่ดีครับเพราะห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับ Apps Urinal ครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดนะฮะและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของท่านด้วย Apps Urinal หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com นะครับ thailandpostmart.com ครับพอเข้าไปเสร็จปุ๊บไปที่ร้าน Thai Detergent Shop นะฮะ Thai Detergent Shop ครับ Apps Urinal นะครับขอบคุณมากๆนะครับมอบให้ทั้ง2ท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะฮะคุณผู้ชมครับ ซึ่งอันนี้อาจารย์โก้อาจารย์แมวเห็นคอมเมนต์ของคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เพราะมันคือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับ พร้อมความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับ เพียงเสียบสาย USB Type C ก็ใช้งานได้ทันทีง่ายจริง ๆ เลยนะครับคุณผู้ชมน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกด้วยนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับ นี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับ จอเสริมสุดล้ำทำงาน 4 หน้าจอในเวลาเดียวกัน ขอบคุณมาก ๆ นะครับผมคุณผู้ชมครับ ปิดท้ายกันที่สีสันกันนิดนึงนะฮะจำ2 น 1 พอได้ไหมครับ จำได้เพื่อนบ้านผมเอง แครมบูเล่ท่านผู้ชมครับ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่คุณหนูคุณเนวินคุณพิพัฒน์นะฮะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้กลายเป็นคุณหนูคุณนาทีคุณพิพัฒน์ฮะคือเมื่อวานนี้มีภาพท่านนายกอนุทินนะครับยืนคุยกับคุณพิพัฒน์พร้อมด้วยคุณนาทีรัชกิจประการซึ่งคุณนาทีคือภรรยาของท่านพิพัฒน์นะครับมีการเดินจับแขนคุยกันไปแบบเฮฮาเลยนะครับคุณผู้ชมนี่เนี่ยภาพนี้นะครับแล้วพอนายกเดินผ่านนักข่าวแกก็พูดแซวเล่นๆนะครับนะแซวว่ายังไงเห็นยังเห็นนนาทีกับนหนูหรือยังนะฮะพอนายกพูดแบบนี้พี่ๆนักข่าวก็แย่ต่อเลยนะครับไปถามถึงความสัมพันธ์คุณพิพัฒน์กับท่านนายกอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าตกลงเนี่ยมีรอยร้าวหรืออะไรยังไงหรือไม่ท่านนายกตอบว่าไงฮะฟังครับ วันนี้วันพระครับ แล้วที่คุณมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างอะครับกับความสัมพันธ์ที่เรามั่นใจว่าเราดีกันตลอดอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้สึกอะไรเพราะทุกอย่างก็ จะบอกว่าขำก็ไม่รู้จะพูดยังไง เดี๋ยวก็หาว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรอีกใช่ไหมเอาเป็นว่าเราทุกคนคณะมนตรีทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะทำงานผลักดันงานต่างๆให้กับประเทศดีกว่าเนาะ สื่อสารแบบนี้อาจารย์สื่อสารทางการเมืองอาจารย์โก้คิดว่าท่านตอบแบบนี้ท่านจะสื่อสารอะไรเนี่ยฮะ ท่านเบื่อเต็มทนแล้ว เบื่อพวกเราใช่ไหมเบื่อสื่อที่ โดยเฉพาะสื่อโดยเฉพาะประชาชนที่ตรวจสอบรัฐบาลท่านเบื่อเต็มทนแล้ว แต่สิ่งที่สังเกตคือความสัมพันธ์ระหว่างนายกกับสื่อมวลชน จะคล้ายกันหมดไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินไม่ว่าจะเป็นคุณแพทองธารไม่ว่าจะเป็นลุงตู่สังเกตดูความสัมพันธ์ระหว่างนายกกับประชาชนก็คือ นายกจะมักจะตัดพ้อมักจะงอน หรือมักจะเฟียสใส่หรือสอนสื่อมวลชน มันเป็น relationship ที่ท็อกซิกอย่างมากระหว่างนายกกับสื่อมวลชนในประเทศไทย แต่ผมจะไม่โทษสื่อมวลชน เพราะผมถือตลอดเวลาในฐานะอดีตสื่อและสอนเสี่ยวกับสื่อคือว่าคุณมีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาล เพราะฉะนั้นคุณจี้เข้าไปคุณจิ้มเข้าไป แต่ผมจะโทษบุคคลที่เป็นนายกว่าทำไมคุณไม่มีภาวะผู้นำเพียงพอ ที่จะอธิบายสร้างความเข้าใจและก็โน้มน้าวทำไมทุกคนนะครับไม่ใช่แค่คุณอนุทินทำไมคุณเลือกที่จะปากไวต่อปากต่อคำหรือแสดงอาการเหนื่อยหน่าย หรือแม้กระทั่งอย่างลุงตู่เอาแอลกอฮอล์ฉีดใส่ทุกสิ่งทุกอย่างทำไมคุณเลือกวิถีที่เปรียบเสมือนว่าคุณกำลังทะเลาะกับคนใน Twitter ทำไมคุณไม่เลือกวิถีของการเป็นผู้นำของประเทศ นี่คือสิ่งที่อยากจะเห็นอาจารย์แมวในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นครีเอทีฟโฆษณาแน่นอนฮะเวลาเราจะทำโฆษณาแล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องวางแผนใช่ไหมครับแล้วเราก็ต้องดูว่าไอ้แคมเปญของเราเนี่ยเราโฆษณาออกไปเนี่ยจะชวนเชื่อหรือว่าให้คนหรือสื่อสารยังไงกับคนถูกต้องคนดูถูกต้อง ใช่ถ้าจะให้อาจารย์แมวแนะนำคือผมเห็นด้วยกับอาจารย์โก้นะครับคือจริงๆพอคุณมาเป็นระดับคือวันนี้คุณอนุทินเนี่ยคุณต้องยอมรับคุณไม่ใช่เป็นนักการเมืองปกติแล้วนะวันนี้คุณหัวโขนของคุณเนี่ยคือนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นไอ้วุฒิภาวะในการสื่อสารเนี่ยสำคัญมากๆคือไอ้สัมภาษณ์ทีเล่นทีจริงอ่ะผมเข้าใจนะว่านายกรัฐมนตรีอ่ะมีเพรสเชอร์ข้างในอ่ะเยอะมีปัญหาหลายเรื่องที่จะต้องเขาเรียกบริหารจัดการแล้วกันแต่ผมคิดว่าไอ้ปัญหาเหล่านี้มันก็ต้องการเขาเรียกวุฒิภาวะมาก
ในการในการสื่อสารกับประชาชน ในการตอบคำถามกับสื่อโอเคละสื่อจะถามกวนประสาทจะถามแยงจะถามเพื่อที่จะหาคำตอบอะไรก็ได้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสื่อ แต่ว่าหน้าที่หลักใหญ่ ๆ คือผู้ตอบเนี่ยต้องมีวุฒิภาวะนะครับทีนี้ผมคิดว่าไอ้ปัญหาที่ถามซ้ำๆอยู่บ่อยๆเนี่ยผมว่าคุณอยู่4 ปีก็จะมีคำถามอย่างเงี้ยทุกวันนะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าคุณมีวุฒิภาวะในการรับมือกับเรื่องนี้ยังไงมากกว่าทีนี้ผมคิดว่าพอหลังๆเนี่ยพอเวลาท่านหลุดหลายๆเรื่องหรือตอบแบบไม่ตรงคำตอบหรือบางทีแบบตอบแบบให้มันเป็นปริศนาให้คนไปตีความอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไอ้ผลสะท้อนกลับมาหานายกอะมันไม่ได้เป็นนายกเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะรับมือกับเรื่องนี้ได้ดีแต่กลายเป็นคนเขามองว่านายกนี่เป็นคนแบบกวนนะนายกเป็นคนที่แบบให้ตอบไม่ตรงคำถามนายกที่เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าไม่มีคำตอบจริง ๆ อยู่ข้างในคือผมคิดว่าไอ้สิ่งนั้นตอบอะมันก็จะสะท้อนอย่างเงี้ยไปหาประชาชนมากกว่าคือผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องระวังนะคือผมคิดว่าแล้วยิ่งโดยโอเคผมเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงลุงตู่เนี่ยลุงประยุทธ์ลุงตู่เนี่ยแกมาโดยอีกอำนาจหนึ่งนะเพราะฉะนั้นแกต้องมาแคร์เสียงของประชาชนได้ผมมาด้วยอำนาจพิเศษเว้ยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องฟังผมจะกวนชาวบ้านผมจะตอบจะปาอะไรนะปาเปลือกกล้วยจะทำอะไรฉันทำได้เพราะฉันมาจากอำนาจพิเศษแต่ผมคิดว่าการที่นายกอนุทินมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยผมคิดว่าต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับประชาชนนี่ผมว่าต้องระวังคุณไปทำท่าทียียวนกวนประสาทกับประชาชนมากๆเนี่ยผมว่าไม่ใช่สิ่งดีพูดตรงแล้วก็เลยนะไอ้ท่าทีแบบเขาเรียกอะไรนะตอบโต้เหมือนปิงปองอ่ะพูดมาเดี๋ยวก็ต้องมีหาวิธีแซะแบบกลับไปให้มันเจ็บแสบคันๆเนี่ยซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันไม่ควรเกิดกับนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนครับต่อให้คุณจะสื่อสารแล้วกองเชียร์คุณเฮได้เฮก็แต่นะแต่ผมคิดว่าผลสุดท้ายก็ไม่ดีต่อตัวนายกรัฐมนตรีอยู่ดีครับต้องมีวุฒิภาวะกว่านี้นะครับซึ่งผมว่าก็ท่านก็เป่าแซกอยู่บ่อยท่านก็เล่นดนตรีอยู่บ่อยๆท่านน่าจะเอาอารมณ์พวกนี้มาใช้เยอะๆนะอาจจะเจอหลายเรื่องมั้งแต่ผมคิดว่าระดับนายกรัฐมนตรีอย่างที่บอกอะมันหนีไม่ได้หรอกคือเพชเชอร์ที่มาจากการทำงานการบริหารประเทศเนี่ยบอกว่ามันวันหนึ่งมันมี100 เรื่องพันเรื่องที่จะต้องเข้ามาให้ท่านได้หงุดหงิดใจอ่ะถูกไหมครับแต่ว่าผมคิดว่าท่านก็จะต้องควบคุมตรงนี้ให้ดีแล้วก็เขาเรียบเรียงให้เป็นการสื่อสารที่ออกไปแล้วมันไม่เขาเรียกนะเรื่องไม่ไปต่อทำให้เกิดเป็นผลลบกลับมาที่รัฐบาลอันนี้คือหน้าหลักๆของการสื่อสารนะอันนี้ก็จริงเนาะก็ท่านมันกลายเป็นโดนขยายความต่อไงถูกขยายความต่อมันถูกขยายไปเรื่อยๆแทนที่แบบมันก็เลยเป็น108,000 เรื่องที่ท่านโดนซ้ายขวาเรามักจะพูดถึงวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตความมั่นคงวิกฤตสิ่งแวดล้อมแต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือวิกฤตผู้นำ crisis in leadership ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงและอีกนั่นแหละผมไม่ได้โทษนายกอนุทินมันเป็นแบบนี้ต่อเนื่องเป็นเรื้อรังมาเป็น10 ปีแล้ววิกฤตผู้นำที่ไม่สามารถที่จะยืนต่อหน้าประชาชนหรือต่อหน้าสื่อไม่สามารถที่จะยืนต่อหน้าแล้วพูดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจพูดเพื่อที่จะนำพาทุกคนเข้าไปสู่อนาคตเส้นทางอนาคตในข้างหน้าที่ผ่านมาเรามีแต่พูดเป็นสายล่อให้ต่อล้อให้โต้เถียงตลอดเวลาถ้ายกตัวอย่างนะคุณไปดูใน YouTube คุณไปหาลีกวนยูเวลาเขาพูดเพื่อที่จะยกทั้งประเทศชาติและประชาชนแบกบนไหล่และเขาจะพาประเทศชาติและประชาชนไปข้างหน้าเองและเขาทำความสำเร็จวินสตันเชอร์ชิลบารักโอบามาใครก็แล้วแต่คุณไปสตัดดี้ดูว่า
ผู้นำเนี่ยเขานำประเทศนำประชาชนยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยต่อเนื่องมาเป็น10 ปีแล้ว เราไม่มีผู้นำแบบนั้น เราจึงมีวิกฤตของผู้นำประเทศชาติจึงแตกแยกกันตลอด เพราะไม่มีใครสามารถที่จะรวมประเทศชาติได้ ครับ คือผมนิดเดียวครับผม คือผมคิดว่าจริงๆท่านนายกอนุทินก็พูดหลายเรื่องนะ แต่ทีนี้ไอการพูดเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันต้องมีเรื่องของการกระทำด้วยนะจริงๆอย่างเช่น เวลาท่านพูดว่าท่านโปร่งใส เวลาท่านพูดว่าเฮ้ยเป็นรัฐบาลที่ทำเยอะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งมันต้องมาจากการลงมือทำของท่านด้วยนะ อย่างเช่นเนี่ยผมก็ว่าหลังๆท่านก็พยายามจะสื่อสารนะว่ารัฐบาลเนี่ยเอาจริงเอาจังเรื่องคอร์รัปชันอยากทำให้โปร่งใส แต่อันหนึ่งคือที่ประชาชนไม่เห็นก็คือเคยท่านลงมือทำบ้างยังคือเรื่องผมคิดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่พูดมันต้องมีเรื่องของการลงมือทำซึ่งอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์โก้พูดถึงว่าท่านมีกวนยูอะไรอย่างเงี้ยคือมันทั้งพูดทั้งการกระทำมันไปด้วยกัน หรือบางเรื่องเนี่ยก็เรียกทำมากกว่าพูดด้วยคือผมว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะสะท้อนมาก็สะท้อนความเป็นผู้นำเสมอนะครับแล้วจริงๆถ้าท่านพูดน้อยๆนี่ยิ่งก็นะเป็นประโยชน์กับ พูดน้อยแล้วต่อยนะให้หนัก ทำงานเยอะๆมากกว่าที่จะพูดเยอะ อย่าให้คนมาบอกว่า you know you can talk the talk but can you walk the walk ใช่ เอาจริงๆ ผมแนะนำนายกนะ พูดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ และทำออกมาจบแค่นี้แหละ แล้วเรื่องไหนนะถ้าเกิดไอ้ที่ท่านบอกว่าท่านจะเอาจริงเรื่องคอร์รัปชันฟันเลย ชัดเลย ต้องฟันให้ชัดคืออย่าพูด ครับอ่ะเราไม่พูดบ้างดีกว่า ถูก พอแล้วครับ พอแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์โก้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามนะครับนี่คือตัวเป็นเสียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ